ฮัลโหลถึงมายังไม่เป็นเรื่องเยอะเสียงไม่มาเฉยโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันใน Adastra ป่ะหรือว่าอ่านว่า Adastrial วะน่าจะเป็น Adastra ป่ะ Adastra นะฮะตอนที่2นะครับผมเดี๋ยวเราตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่าเป็นอะไรดีตั้งเป็นชาวขนชาวโลกนะฮะชาวขนจะไปขนชาวโลกคิดว่าไม่น่าเป็นขนนะน่าจะเป็นการลักพาตัวนะฮะลักพาตัวชาวโลกมานะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาภาคสดกันเหมือนเดิมนะฮะก็อาจจะมีบางคำที่อาจจะแปลผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะฮะโดยรวมแล้วก็ยังความหมายยังไม่เพี้ยนนะฮะใครมาถึงแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์กันเยอะๆซีรีส์นี้จะได้ไปต่อนะฮะโอเคภาพมาไหมยังไม่ได้ตั้งโกโดเนทของเดือนนี้เลยเริ่มเดือนใหม่นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะฮะไม่ใช่มิถุนาคมนะครับผมมันจะมาแล้วเดือนแห่ง Pride Month นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะต่อกันในคราวที่แล้วนะฮะใครจำเรื่องของตอนที่แล้วได้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะง่ายๆสั้นๆนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับตอนที่แล้วก็คือโดนลักพาตัวครับนะฮะเป็นรีแคปตอนที่แล้วง่ายๆสั้นๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อยาวๆกันในค่ำคืนนี้นะครับผมกับ Adastra Load slot Sunday, May 28th, 2023, 2052. Amicus, Cassius is probably going to figure it out right away. I know it. Cassius เนี่ยจะต้องรู้แน่ๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น Amicus sighs and hunches over further. Amicus มองออกไปข้างนอกสู่ความเวิ้งว้าง I let out the breath I'm holding as quietly as I can before I start looking around, moving my head as little as possible. ฉันค่อยๆถอนหายใจให้ได้เบาที่สุดก่อนที่จะค่อยๆมองไปรอบๆฮะ On the shelves are a variety of different objects that I can't identify. แล้วก็มองไปที่ชั้นที่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบนชั้นมีอะไรบ้างนะฮะ They all have a heavy, industrial look to them and I know that I could use any of them as a weapon. แต่จากความรู้แล้วเนี่ยฉันสามารถเอาพวกมันเนี่ยเป็นอาวุธได้หมดเลยสรุปว่าของบนชั้นคืออะไรไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคือสามารถเอามาขว้างตีทุบได้หมดฮะ There's a long, pipe-like object at the end of the bottom shelf and I imagine hefting that in both hands, bringing the end of it down on the top of that stupid wolf's. แล้วก็มองไปเห็นท่อไปนะฮะที่อยู่ข้างล่างของฉันนะครับแล้วก็มั่นใจแน่นอนว่าถ้าเกิดนำมันมาฟาดใส่หัวหมานั้นเนี่ยมันจะต้องเป็น Amicus ชีพ suddenly อย่างแน่นอน straightens up and I stiffen, closing my eyes. Amicus suddenly straightened up and I stiffen เหรอ stiffen แปลว่าเป็นว่ายังไงวะคือ suddenly straightened up and I stiffen closing my eye เหมือนแบบAmicus เหมือนเดินเข้ามาใกล้ๆนะฮะฉันก็เลยทำแบบหดตัวเหมือนแบบ stiffen เหมือนแบบกลัวแล้วปิดตาลงฮะ I hear the wolf move, padding in my direction. ฉันได้ยินเสียงหมาป่านั้นเดินเข้ามาทางฉันนะฮะ That continues until there's a pause and I can feel his presence standing in the doorway. แล้วฉันก็รู้สึกว่า
เขาเนี่ยI can feel his presence ก็คือเหมือนแบบรู้สึกว่าเหมือนเขาจะอยู่แถวๆประตูทาง I เดินประ crack ตู open an eye, just a tiny bit to see what he might be doing. แล้วก็แอบเขาเรียกว่าอะไรแง้มมองปริเปลือกตามองนิดนึงครับเพื่อดูว่าไอหมานั่นเนี่ยมันทำอะไรอยู่ I ครับ get a vague image of him standing over me, looking down. แล้วก็ค่อยๆมอง Amicus, hello. Human. John Cena? ลืมไปว่าเรายังชื่อจอห์นซีนานี่หว่า เฮ้ยสวัสดีไอ้เจ้ามนุษย์จอห์นซีนา I don't move and I breathe as evenly as I can. ฉันไม่ขยับแล้วก็พยายามหายใจคงที่ฮะ Amicus, hello. Hello He must know I'm awake. I can feel myself shaking from all the tension. เขาน่าจะรู้ว่าฉันเนี่ยตื่นอยู่แล้วก็กำลังแบบเครียดฮะ checking for all detention คือจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวเราเองฮะถูกมัดอยู่แล้วก็ดิ้นสลัดหลุดออกมาแล้วข้างหนึ่งครับแต่ไม่อยากจะให้ตัวอาร์มิคัสรู้ว่าเราสลัดหลุดออกมาแล้วนะ Amicus, damn it. Damn it บ้าเอ้ย Amicus mumbles to himself as he turns away, moving back towards the deck. อามิคัสบ่นพึมพำกับตัวเองครับก่อนที่จะหันหลังกลับไปครับผม That's when I realize that this might be my best chance to make my move. แล้วตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะพยายามหนีฮะ He's not going to take me back. He's not going to take me back มันจะไม่พาฉันกลับไปที่บ้านใช่ไหม He's knocked me out twice and that's reason enough to do what I'm about to do. และมันเนี่ยก็ทำให้ฉันสลบไปทั้ง2 รอบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอที่ฉันจะทำมัน As quietly as I can, I roll over and reach out for the metal pipe. ฉันพยายามกิ้งตัวให้เงียบที่สุดก่อนที่จะไปหยิบท่อเหล็ก By some miracle I manage not to clang it against the metal rack it's on. และด้วยเหตุผลบางอย่างฮะทำให้ไม่มีเสียงเหล็กกระแทกกันครับ Quietly, I bring it up in both hands as I stand. และฉันก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับจับท่อนั้นด้วย2 มือครับผม It's heavy, a lot heavier than I expected, but I can manage it. และมันก็หนักมากแต่ว่าอย่างน้อยฉันก็ถือมันได้ I focus on the retreating wolf's back and move at a half run, my bare feet allowing me to quietly pad toward him. ฮะ pad toward him โอเคแล้วฉันก็ตั้งสติฮะก่อนที่จะค่อยๆ half run คือแบบย่องเหาะวิ่งเหาะไปที่หมาตัวนั้นครับผม Despite ไปที่ตัว that, I see his ears come up at the last second, his body starting to shift in a way that tells me he's about to turn around. และในชั่วพริบตานะครับผมก่อนที่ฉันจะทำอะไรไปมากกว่านั้นเขาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆหันตัวกลับมาฮะ And I swing. และฉันก็ฟาดมันลง What happens next is something that I can't explain. และหลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะเกินจนกว่าที่ฉันจะอธิบายได้นะครับ I aim for his head, wanting to cause as much damage as possible, not really thinking about the consequences of what might happen if I seriously injure, or even kill him. ตอนนั้นเนี่ยฉันเล็งไว้ว่าจะฟาดให้ได้แรงที่สุดนะฮะโดยหวังว่าจะต้องทำให้มันบาดเจ็บหรือไม่ก็ฆ่ามันไปเลยครับผม But for some inexplicable reason, the trajectory of my swing suddenly dips down, as if caused by some invisible magnet, making me miss Amicus's head. และด้วยพลังงานบางอย่างนะครับผมทำให้เหมือนแบบการเหวี่ยงเนี่ยมันช้าลงเหมือนแบบแรงมันลดลงครับก็เลยทำให้พลาดไปการตีหัวของอามิคัสไปได้ครับผม The strange force doesn't lessen the power of my swing though, and it carries through to land with a hard, meaty thump into the side of the wolf's thick neck. แล้วก็ด้วยความแรงนะฮะทำให้พลาดไปโดนบริเวณโดนหัวไหล่ใช่ไหม meat thump into side of the wolf thick neck ไปอยู่แถวแบบบ่าแถวๆนั้นนะฮะ Amicus, Ayak. เอยากทำไมออกเสียงแบบนี้วะ Amicus cringes, both paws moving to cover the back and side of his neck, dropping into a crouch.
อามิคัสเซครับผมก่อนที่จะเอามือเนี่ยไปจับตรงที่โดนฟาดครับผม He looks back at me, his eyes wide and wild, an expression that sends a shot of fear into my body. ตัวอามิคัสนะฮะมองกลับมาครับตาเบิ่งโพรงกว้างนะฮะก่อนที่จะส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวครับผม I suddenly see him as a wild animal, a wild, scared, and very angry animal. แล้วตอนนั้นเนี่ยฉันก็เห็นอามิคัสเนี่ยเหมือนจะเป็นสัตว์ป่าฮะที่เต็มไปด้วยความกลัวและความโมโหครับผมความเกรี้ยวกราดฮะ I raise the pipe again, over my head to bring down on the head I just missed. ฉันเนี่ยก็ชูเขาเรียกว่าอะไรไงชูเหรอเรียกว่างัดได้ไหมงัดไปแท่งไอ้ท่อเหล็กนั้นนะขึ้นก่อนที่เตรียมจะฟาดไปอีกครั้งหนึ่งครับผม But Amicus is fast. แต่อามิคัสเนี่ยเร็วมากมันเร็ว He leaps up from the crouch, in an upward and forward motion straight into my chest. เขาเนี่ยได้พุ่งก่อนที่จะม้วนตัวแล้วก็เข้าตะคุบไปที่หน้าอกของฉันฮะ I wheeze, but manage to stay on my feet as the wolf carries me backward to slam against the wall of the deck. ฉันเซนะแต่ก็อย่างน้อยที่ก็ยังยืนอยู่ได้ครับแล้วก็ไอหมาป่าตัวนี้เนี่ยยกฉันขึ้นไปบนไหล่ฮะก่อนที่จะฟาดลงมาที่กำแพงของยานครับผม Amicus snarls into my face, teeth bared, one eye wincing shut. snarl เหรอ snarl แปลว่าอะไรวะน่าจะประมาณแบบขยำหน้าปะหยุมหน้าโดนอัปเปอร์คัตหยุมหน้าไปหนึ่งทีฮะแยกเขี้ยวก่อนที่จะตาข้างนึงเนี่ยวิงซิ่งชัดน่าจะแบบหยีเหรอ I struggle but there's no way, he handles me like a rag doll, like a toy. ฉันไม่สามารถที่จะไม่มีทางหนีได้ครับแล้วก็กลายเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งในมือของมันไปเลยทีเดียวฮะ This must be how someone feels during a wild animal attack, completely helpless, suddenly wondering why evolution left us so damn defenseless. so damn defenseless นี่มันอาจจะเหมือนแบบเวลาโดนสัตว์ป่าเข้าทำร้ายนะฮะทำให้รู้สึกว่าอยู่ดีๆก็ไม่มีพละกำลังนะฮะเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็ว่าทำไมธรรมชาติเนี่ยทำให้เรากลายเป็นสัตว์ที่ไม่มีพลังในการป้องกันตัวเองฮะ Amicus, what the hell are you doing? แอกนี่แกกำลังทำอะไรเนี่ย Amicus yells at me as he lets go of one of my wrists to put a paw to his neck, cringing as he does. อามิคัสเนี่ยตะโกนใส่ฉันฮะก่อนที่จะlet go of my wrist to put on a paw to his neck cringing as he does ก่อนที่จะอะไรวะ one of my wrist to put a paw cringing as he does ก็คือจับข้อมือเหรอเหมือนแบบล็อกข้อมือฮะล็อกข้อมือไว้ Amicus, damn it. ไอ้บ้าเอ้ย I struggle with my freed hand, grabbing Amicus's face and trying to gouge his eyes and nose. ฉันพยายามที่จะเอามือนะฮะไปคว้าใบหน้านะฮะแล้วก็พยายามที่จะจิ้มเข้าไปที่ตาและจมูกครับผม The wolf immediately lets go of his neck and grabs the pipe. ไอ้หมาตัวนั้นก็ปล่อยฮะปล่อยก่อนที่จะไปหยิบเอาท่อเหล็กนั้น He นะครับ wrenches it away, but I try to hold on and almost get lifted off my feet. He wrenched it away and tried to hold on and almost get lifted off my feet and get lifted off my feet or I try to hold on and almost get lifted off my feet เหมือนแบบเหมือนไอตัวอามาคาซาพยายามที่จะเอาท่อเหล็กอันนั้นน่ะทิ้งไปครับแต่ว่าตัวฉันเองเนี่ยก็พยายามที่จะเคลียร์มันกลับมานะฮะ
He swings it one way, then violently in the other direction, throwing me to the floor of the deck as I lose my grip on my weapon. ตัวอามิคัสนะครับก็พยายามที่จะเหวี่ยงมันทิ้งออกไปอีกด้านหนึ่งฮะแต่ว่าตัวฉันเองเนี่ยก็ throwing me to the floor of the deck and I lose my grip on my weapon พยายามที่จะโยนไอ้ท่อแป๊บนั้นทิ้งนะฮะแล้วก็โยนตัวฉันเนี่ยไปฟากหนึ่งของยานนะครับผมทำให้ตัวแป๊บเนี่ยหลุดมือนะฮะ Amicus advances on me as I lay flat on my back, staring up at him wide-eyed, realizing how big of a mistake I've made thinking I could handle a 7-foot tall, muscle-bound wolf. 7-foot tall muscle-bound wolf อามิคัสเนี่ยพุ่งเข้ามาหาฉันนะฮะแล้วก็ตาบึ่งโพรงกว้างนะครับผมทำให้ฉันรู้เลยว่าคิดผิดมหันต์นะฮะที่สู้กับตัวไอ้เจ้าหมาป่ากล้ามเนื้อโตนะฮะสูง7 ฟุตฮะสูง7 ฟุต7 ฟุต21ใช่ปะ2 เมตร 10เลยเหรอ1 ฟุตเท่ากับ30 เซนใช่เชี่ยแม่งสูง2 เมตร 10โคตรสูง I wonder if he's going to come at me with the pipe, but he throws it to the side. I wonder if ฉันนึกว่าอเมคัสเนี่ยจะเดินไปเอาท่อไป๊ป์แต่ว่าเขาเนี่ยโยนท่อไป๊ป์นั้นทิ้งนะฮะ He starts to lean over me, still snarling. เขาเนี่ยเดินเข้ามาหาฉันแล้วก็ snarling ทำเสียงขู่ฮะ Amicus, you little prick. This time I'll bind you up to your shoulders. How does that sound? ไอ้บ้านี่เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยฉันจะมัดแกเอาไว้กับไหลเลยโอเคจะชอบแบบนั้นไหมล่ะมัด hold by you up to your shoulder แบบน่าจะมัดเอาไว้กับไหลมัดยังไงวะ He grabs up one of my arms, trying to pull me up, but I go limp. ฉันพยายามที่จะgrab up of my arm พยายามที่จะขยับไหล่แต่ก็ไม่มีแรงฮะ Amicus, get up. Otherwise I'll make you. ลุกขึ้นมาหรือว่าจะให้ฉันทำให้ฮะ He grabs my other arm. เขาเนี่ยจับแขนอีกชั้นหนึ่งเอาไว้ครับผม That's when I notice his wide stance over me and a particular bulge between his legs. ตอนนั้นเนี่ยทำให้ฉันรู้ว่าเขาเนี่ยยืนค่อมตัวฉันอยู่ฮะ I hardly think about it. Drawing back 1 foot, I launch it as hard as I can into his crotch. Hardly think about it. Drawing back 1 foot, I launch it as hard as I can into his crotch. เหมือนแบบพยายามเบี่ยงตัวหลบเหรอใช่ไหม I feel a distinctly soft form get flattened under my foot as it gets trapped between the force of my kick and the substantial weight of Amicus's body. I feel a distinctly soft form get flattened under my foot as it gets trapped but between my force of my kick and substantial weight of Amicus body ฮะคือยังไงคือไปเหยียบโดนอะไรนิ่มๆเหมือนแบบน่าจะเตะโดนไข่ของอามิคัสแน่เลยใช่ไหม If there was any doubt in my mind that this male alien would be affected any differently compared to a male human, his reaction quashed it. His reaction quashed it น่าจะใช่ฮะก็คือว่าไปเตะเอาโดนไข่ของอามิคัสอย่างแน่นอนนะเพราะว่าลักษณะการตอบสนองเนี่ยก็เหมือนมนุษย์เพศชายครับผม Amicus freezes, eyes wide, hunching over me even further while his thighs snap together, trapping my foot. อามิคัสเนี่ยนิ่งลงไปครับผม And that's when I see that device hanging on his waistband, the one that he'd been using to knock me out. แล้วตอนนั้นเนี่ยฉันก็เห็นอุปกรณ์ที่เขาแขวนห้อยอยู่ที่คอครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ฉันสลบนะฮะ
I struggle to pull my foot free of the surprisingly tight embrace of his thighs while at the same time pulling my hands out of his now limp grasp. ฮะstruggle to pull my foot free and of the surprisingly tight embrace of his tight while at the same time pulling my hand out of his now limp grasp ก็คือพยายามที่จะดิ้นหลุดออกมาฮะก็คือพยายามดึงขาออกมาในขณะที่มือก็ดึงมือก็ดึงออกจากลิมส์ก็คือออกมาจากแขนเนาะเหมือนแบบมันลงไปขดอยู่แล้วก็พร้อมกับแขนขาของตัวเราด้วย I reach for his waist, grabbing the device. แล้วฉันก็พยายามที่จะเอื้อมมือไปหยิบอุปกรณ์ตัวนั้นครับผม Amicus, probably distracted by the unexpected nutshot, doesn't seem to notice and I finally yank my foot free. Amicus เนี่ยคงไม่รู้ตัวนะครับว่าเพราะว่าโดนเตะเข้าไปที่หว่างขานะครับผมไข่แตกอย่างแน่นอนฮะแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าฉันเนี่ยได้ลิ้นหลุดออกจากข้างหนึ่งไปแล้วครับผมone of my foot free. As I stumble to my feet, the alien half-heartedly grabs at me and I struggle against his paws before reaching for his red cape and pulling it over his head. I struggle against his paw before reaching for hisก็คือพยายามที่จะขยับดิ้นหลุดก็คือมันเป็นช่วงที่พยายามที่จะดิ้นออกมาจากตัว Amicus ครับผม Amicus finally stumbles back, one paw flying to his crotch, the other struggling with his cape as he stays bent over, mouth hanging open, making a weird gasping sound like he was holding his breath. ส่วน Amicus นะก็ยังดิ้นอยู่บนพื้นนะอ้าปากหายใจละลินนะฮะ I look at the device in my hands, desperately trying to understand how to use it. ฉันก็จ้องมองไปที่ตัวอุปกรณ์ตัวนั้นนะฮะที่อยู่ในมือครับผมพยายามที่จะหาวิธีใช้มันครับ The ผม glass panel takes up most of the face of the device, like a phone, but two metal prongs stick out one end. หน้าตาของมันก็เหมือนคล้ายๆโทรศัพท์มือถือนะฮะแล้วก็มีเหล็กยื่นออกมาทั้งสองข้างครับ I frantically push at the screen and it comes to life, displaying a vertical bar. Finally ฉันก็ลองจิ้มไปที่บนหน้าจอของมันฮะแล้วมันก็โชว์เป็นขีด2ขีดขึ้นมาฮะ display มีขีดเส้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ About a tenth of it is filled from the bottom with a light blue color. แล้วก็ about the 10 of it filled from the bottom แล้วก็มีขีด10ขีดนะฮะโผล่ขึ้นมาจากข้างล่างนะเป็นเส้นสีฟ้าบางๆ I push at it with my thumb, waiting for something to happen, for electricity to start arcing between the prongs, or something. ฉันก็พยายามที่จะถูมันดูครับเผื่อว่ามันจะเกิดกระแสไฟฟ้าหรือว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับผม Instead the bar fills with the slide of my thumb. แต่มันก็ทำให้บาร์ขีดอันนั้นเนี่ยหลุดออกจากนิ้วโป้งครับผม I push it all the way up until the color turns a dark violet. ฉันก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆนะฮะจนมันเปลี่ยนสีกลายเป็นสีม่วงเข้มครับ I hear a snarl and see Amicus finally tear the cape off before he comes at me again, one paw still over his crotch, the other reaching out for me. ฉันได้ยินเสียง Amicus เนี่ยกำลังลุกขึ้นนะฮะประมาณนี้แหละ I don't have time to think, I just duck under his approaching paw and press the prongs as hard as I can into his body. ฉันตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีเวลาคิดแล้วครับผมก็พยายามที่จะมุดหลบฮะแล้วก็เอาแท่งอันนั้นเนี่ยจิ้มไปที่ร่างกายของAmicus และแรงที่จะทำได้ครับ It sinks into his stomach and I hear the wolf make a huff sound into my ear. Huff sound สิ่งนั้นเนี่ยมันก็จมเข้าไปในพุงฮะเข้าไปในท้องของเจ้าหมานั้นฮะแล้วก็ได้เสียงฮุฟนะครับผมมาที่หูของฉัน There's a pause as nothing seems to happen, then I press harder and squeeze the device and the result is instant.
ดูเหมือนว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นฮะฉันก็เลยกดมันแรงขึ้นไปอีกครับแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีผลบางอย่าง There's เกิด no ขึ้นนะ sound, but Amicus's body seizes violently, shaking as if he's having a seizure. มันไม่มีเสียงอะไรครับแต่ว่าร่างกายของอมิคัสนะครับผมชักดิ้นชักงอนะฮะ The muscles in his stomach tense hard and push the device back out a few inches. The muscle in his stomach tense hard and push กล้ามเนื้อตรงท้องนะฮะของอมิคัสนะครับผมมันก็เริ่มแข็งตัวขึ้นฮะแล้วก็ดันไออุปกรณ์อันนั้นออกมาครับผม I hold it there, not wanting to let up in case it isn't enough, in case he'll just recover and come at me again. ฉันพยายามที่จะจับมันเอาไว้นะฮะไม่ให้มันออกมาเผื่อในลักษณะที่ว่าไอ้เจ้าหมานั่นเนี่ยมันจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ทำร้ายอีก After a few seconds the wolf seizing and shuddering stops on its own. แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีนะครับผมไอ้เจ้าหมานั้นก็หยุดชักครับผมอยู่ดีก็หยุด I ชัก start to pull back and get a glimpse of Amicus's face. ฉันก็ขยับไปดูหน้าของอามิคัสครับผม His muzzle hangs open, foam and drool hanging from his chin, his eyes rolling back in his head. His muzzle hang open โหจมูกตรงปากฮะก็คือว่าแบบเปิดแล้วก็ฟองน้ำลายฟูมปากครับว่าง่ายฮะไหลลงมาที่คางครับผมแล้วก็ตาเนี่ยหมุน It's a scary sight, so I try to back away and Amicus comes with me, the contact with the device having been the only thing keeping him balanced. It's scary sight, so try to back away and Amicus come with me. The contact with device having been the only thing. I try to back away and Amicus come to me. The contact with the device having been the only thing. เหมือนกับว่าก็คือฉันตัวเราเนี่ยจะค่อยๆถอยออกมาครับส่วน and Amicus come with me. The contact with the device having been the only thing to keep him balanced. ส่วนไออุปกรณ์นั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นแค่อุปกรณ์เดียวครับที่ทำให้ตัวอามิคัสเนี่ยพยุงตัวอยู่ครับตรงนี้มันรู้สึกแปลกๆฮะ His weight takes me down and the next thing I know is that I'm flat on my back, struggling to breathe as Amicus's incredible weight crushes me into the metal deck. แล้วก็ตัวอามิคัสนะฮะก็ล้มตัวใส่ครับผมซึ่งน้ำหนักของเขาเนี่ยทำให้หายใจไม่ออกนะ He ฮะ practically envelops me with his soft, furry body, his big head resting on my chest. ร่างกายของเขานุ่มนิ่มไปด้วยขนนะฮะแล้วก็ศีรษะเนี่ยก็คือกดทับอยู่ที่หน้าอกของฉันนะ I ฮะ stare down at him, watching as his black lips and eyelids twitch, his tongue hanging out as he makes sporadic snorting sounds. ฉันก็ก้มมองดูฮะเห็นว่าลิ้นเนี่ยห้อยออกมาเลยครับผมนะฮะแล้วก็มีเสียงคล้ายๆเสียงกรนด้วยฮะ I gasp and strain as I spend the next minute working myself out from under him, grimacing as his foamy drool smears on my chest. Spend next time minute working myself out from under him, grimacing as his foamy drool smearing on my chest ก็คือมันก็ยังทับตัวเราอยู่ตรงนั้นฮะหลายนาทีพอสมควร Finally, I manage to break free of his dead weight and crawl a few feet away, spending a few moments catching my breath. แล้วหลังจากนั้นไม่นานฮะตัวเราเนี่ยก็หาวิธีที่จะกระดึบออกมาจากร่างกายของตัวอามิคัสที่ทับเราอยู่ได้ครับผม I look back at his still twitching form, his rump stuck slightly up in the air. His rump stuck slightly up ก็คือมันไม่มีอะไรมันก็พยายามที่จะยืนขึ้น
ร่าง I กายของ wonder อ how มิคัส long ก็ I ยัง have before he wakes up. ดิ้นอยู่ตรงนั้นนะฮะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะหลับไปเมื่อไหร่ There's a หลับนาน long, แค่ไหนฮะ shiny, thin cord around my left wrist and I start to work at the knot. แล้วก็แต่ก็ยังมีไอสายไฟที่ยังมัดพันอยู่รอบๆข้อมืออยู่อีกฝากหนึ่งฮะ It's a strange material, smooth and metallic, yet it bends as easily as rope. มันเป็นmaterial มันแบบเป็นของแปลกๆฮะที่เป็นเหล็กแต่ว่าเรียบเพราะแล้วก็สามารถที่จะโค้งดัดโค้งงอได้ง่ายเหมือนเชือกฮะ It's a pain in the ass getting it undone, though. แต่มันก็ยากนะฮะที่จะแกะมันออกมาครับผม It's like the dumb wolf just put as many knots into it as he could. เหมือนกับว่าไอ้เจ้าหมาเนี่ยพยายามที่จะผูกให้ได้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ He probably had no idea of what he was doing and now it makes sense why I was able to get out of it so easily. เหมือนกับว่ามันไม่รู้ว่ามันพยายามทำอะไรนะฮะมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันเนี่ยถึงดิ้นหลุดออกมาง่ายๆนะฮะ While I'm undoing the mess I keep looking over at him. Undoing the mess I keep looking over at him ในขณะที่ฉันพยายามแกะฮะก็ดูไอ้นั่นดูอมิคัสไปด้วยครับ The ผม twitches and snorts are subsiding, which I'm not sure is a good thing or not. ก็ได้ยินเสียงกรนมาเรื่อยๆครับผมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่า John Cena, come on. Come on. I grunt as I finally pull the last tangle out, straightening the metal rope thing out in both my hands. ก็ทำไปก็คือก็แกะไปดูไปว่า I ง่าย look between it and the knocked out wolf in front of me, giving my head a little shake. ก็มันยังไม่มีอะไรอ่ะไอหมานั่นมันก็ยังหลับมันยังน็อกอยู่ฮะ John Cena, what the fuck is even happening? อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย I get to work, planting my butt on Amicus's as I pull both of his paws behind his back. ฉันพยายามที่จะก็คือมัดมือไพ่หลังนะฮะของตัวอามิคัสนะครับ I have some difficulty keeping my balance as I lift his heavy arms and start winding the rope around his wrists. เนื่องจากตัวอามิคัสเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะฮะก็จะมัดก็ค่อนข้างลำบากนะครับ Back. Back. I'm not exactly an expert at tying hands behind backs either, but I feel far more confident in my work than Amicus ever should have in his own. ฉันก็ไม่รู้เหมือนฉันก็ไม่เก่งเรื่องการมัดมือไพ่หลังนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยก็มั่นใจว่าก็ทำได้ดีกว่าที่อามิคัสมัดมือของเรานะครับ I guess his carelessness makes some sort of sense considering I'm a tiny human and he's a giant canine. ก็ตอนนี้ก็จะทำให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเนี่ยเป็นมนุษย์จิ๋วนะฮะต่อสู้กับหมายักษ์นะครับผม He probably thought he'd just be able to toss me back in the closet if I got free. He probably thought he'd just be able to toss me if I got free ก็ถ้าเป็นไปได้มันก็คงจะโยนฉันกลับเข้าไปในตู้เสื้อผ้านั่นจะดีกว่า I look over my work, somewhat satisfied with how neat and tight the binding is. ฉันยืนมองด้วยความภาคภูมิใจนะฮะที่มัดตัวอามิคัสเสร็จเรียบร้อยนะฮะ I shift and almost slide off the wolf's ass, forcing me to put my hands back and steady myself on his thighs. ก็ยืนมองไอ้ตูดไอ้หมานั่น They're thick and heavily muscled, and that makes me realize that they might also be a problem. แล้วก็กล้ามเนื้อที่เป็นมัดของตัวอามิคัสครับมันก็ทำให้ฉันเนี่ยเป็นกังวลว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ While binding his arms is a start, I have no doubt in my mind he'd be able to take me out with a few nasty kicks. ถ้าที่เห็นนะฮะจากกล้ามเนื้อแขนขานะครับผมน่าจะถูกเตะน็อกไปได้เพียงแค่ครั้ง2 ครั้งนะ I stand up and start looking around for more of that rope,
but that's when I notice something strange happening outside the windows. ในระหว่างนั้นเองนะฮะตัวเราเนี่ยก็มองออกไปข้างนอกครับก่อนที่จะสังเกตว่ามีอะไรแปลกๆอยู่ข้างนอกหน้าต่างนะครับ Thin streaks of white light stretch and bend, moving slowly from the front before arcing in long lines to the sides and disappearing from sight. มีแสงสีขาวๆนะครับผมเบี้ยวไปเบี้ยวมานะฮะเป็นเส้นยาวก่อนที่มันจะหายไปนะครับ I stare, mesmerized, then suddenly feel sick at the sight. ฉันมองนะฮะมองไปข้างหน้าก่อนที่จะรู้สึกอาเจียนนะครับ I avert my eyes, looking at the wall while I watch the strange light show out of the corner of my eye. I avert my eye, looking at the wall while I watch strange light show out. ฉันพยายามที่จะมองไปที่กำแพงนะฮะเพื่อที่จะแบบไม่ให้มันมึนนะฮะก่อนที่จะเห็นแสงสีขาววิ่งที่หางตา Are those stars? Are we in some sort of wormhole or, what was it called, hyperspace? อันนั้นไม่เป็นดาวหรือว่าเป็นรูหนอนหรือว่าเรากำลังวาร์ปกันอยู่เนี่ย I start to get the feeling that I'm very, very far from Earth now, which makes me feel even more sick. รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจะอยู่ไกลจากโลกมากยิ่งรู้ก็ยิ่งทำให้รู้สึกอยากจะอ้วก I want to keep my mind off of it, so I set about searching the deck for more of the metal rope, trying to ignore that we might be moving at the speed of light into the depths of space. ตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเราอาจจะเคลื่อนที่อยู่ในความเร็วของความเร็วแสงอยู่ก็ได้นะครับ I don't have much luck. Most everything in the ship is flush to its surface with very few moving parts. ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือแสงต่างๆที่อยู่รอบๆยานนะครับผมขยับไปมาใช่ไหม I end up going back to the utility closet and that's when I see that metal polygon with the long cord sticking out of it, the one I'd knocked off the shelf earlier. Metal polygon with the long cord sticking out ฉันก็เดินกลับไปที่ชั้นวางของนะฮะตรงที่เราเจอท่อไปนะครับผม I lean over and pull at it, deciding that it should hold, even if it's more plastic and not metal. นี่มันเหมือนไม่ค่อยมีอะไรอ่ะแบบเดินไปหาของในยานไปเรื่อย 5 minutes later and I have his legs bound together. 5 นาทีต่อมานะครับผม I have his leg bound together ก็คือมัดขาเอาไว้ได้นะฮะ I search around for the taser for another minute before finding it pinned between Amicus's chest and the deck. ฉันพยายามที่จะหา for the taser for another minute หาไอ้เครื่องช็อตต่ออีกชิ้นหนึ่งฮะก่อนที่จะเจอว่าตัวอเมริคัสนอนทับอยู่ I'm hot and sweaty as I finally sit back against the opposite wall, staring at the face-down wolf and his bindings. ตอนนี้เนี่ยบอกว่าเหงื่อซกมากครับผมนั่งพิงกำแพงแล้วก็จ้องมองไปที่เจ้าหมาที่ถูกมัดไว้เรียบร้อยฮะ I weigh the taser in my hand, going over scenarios in my mind for what I'm going to say to him when he wakes back up. ในขณะนั้นนะฮะก็ในขณะที่จับไอ้เครื่องช็อตอันนั้นฮะก็กำลังคิดประโยคนะฮะว่าจะพูดอะไรดีตอนที่มันฟื้นขึ้นมานะครับ I'm not sure how long it takes, an hour, maybe 2 before Amicus starts to stir. ฉันไม่รู้ว่ามันผ่านไปกี่ชั่วโมงนะอาจจะ2 ชั่วโมงก่อนที่ตัวอเมริคัสเองฮะเริ่มขยับครับผม First he groans, then he rolls over a few times, then draws up his bound legs before trying to work his paws free. ตอนแรกก็มีเสียงคำรามนะก่อนที่จะกลิ้งไปมาเพื่อที่จะดิ้นให้หลุดนะครับ Finally, he opens his eyes and because he's on his side, I'm the first thing he sees. ในที่สุดนะฮะเขาก็จ้องมองมาที่ชั้นนะฮะตาบึ่มโพงกว้างนะครับผม He squints, frowns, then groans again, turning over onto his stomach. ดังนั้นเขาก็พยายามดิ้นนะฮะขดไปขดมา Amicus,
What the hell? นี่มันอะไรกันเนี่ย I clear my throat and swallow, trying not to show how nervous I am. ฉันพยายามที่จะกระแอมนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้มันรู้ว่าฉันเครียดนะฮะ nervous John Cena, yeah, what the hell? You tossed me again. ใช่ยังไงอะแกมัดฉันอีกแล้ว Amicus, what? อะไรนะ Amicus turns his head to look at me again, then looks away, letting out another groan. อามิคัสนะฮะหันกลับมาหาฉันก่อนที่จะคำรามอีกครั้งหนึ่งครับผม Amicus, oh, my stomach. What did you do? โอ้ท้องของฉันแกทำอะไรเนี่ย John Cena, exactly what you did to me. ก็ทำแบบที่แกทำกับฉันยังไงล่ะ I hold up my taser, turning it in the light so that the wolf can fully see it. ฉันหยิบไอ้เครื่องช็อตขึ้นมาฮะเพื่อให้ไอ้หมานั้นเห็นนะครับผม Amicus stares at it for a moment before letting his face fall back to the floor of the deck. อามิคัสฮะเกาะจ้องเขม็นก่อนที่จะเอาหน้าทิ่มลงไปที่พื้นครับผม Amicus, oh gods, I feel like I'm on fire. Did you use it at full power? What the hell is wrong with you? โอ้พระเจ้านี่ตัวฉันร้อนเป็นไฟเลยแกนี่ใช้พลังเต็มขีดจำกัดเลยหรือเปล่าเนี่ยนี่แกบ้าไปแล้วหรือไง Despite my fear and anxiety over this entire situation, I'm able to feel indignant. I'm able to feel indignant แปลว่าอะไรวะก็คือก็มีความเครียดนะฮะแต่ก็รู้สึก indignant แหละ John Cena, me. You did the same to me, then lied to me, then tossed me again, then tied me up. You're crazy. ก็แกก็ทำเหมือนกับฉันนั่นแหละโกหกฉันแล้วก็ช็อตฉันมัดฉันแกน่ะเหมือนบ้าไปแล้ว Amicus, I would never use full power on anyone. Ugh. ฉันน่ะไม่เคยใช้พลังแบบเต็มขีดจำกัดกับใครเลยนะAmicus seems to ignore my rant as he rolls onto his back, arching over his tied paws, probably stretching out the muscles that I'd hit with the taser. อามิคัสนะก็พยายามที่จะดิ้นไปดิ้นมาเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยหลุดจากการที่ถูกมัดนะครับผม I wait a while longer, listening to the grunts, groans, and complaints as Amicus continues to whine. ก็ฉันก็นั่งดูมันกิ้งไปกิ้งมานะก่อนที่เอาอามิคัสเนี่ยจะวายเนี่ยมันเป็นเสียงแบบเขาเรียกว่าอะไรหมามันจะแบบวายนิ่งอ่ะแบบเสียงแบบหญิงอ่ะมันหญิงอ่ะ I'm not that stupid, though. แต่ฉันก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นหร I อก can นะ tell he's stalling for time, trying to figure out a way to get out of this. ฉันรู้ว่ามันกำลังพยายามคิดหาวิธีที่จะปลดตัวเองนะฮะ I stand up. ฉันลุกขึ้น John Cena, take me home. Take me home to the rain พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้ Amicus opens one eye, glaring at me. อามิคัสเปิดตาหนึ่งแบบเปิดตาหนึ่งก็คือแบบจ้องมาตาจ้องมาข้างหนึ่ง Amicus, what? What อะไรนะ John Cena, I said take me home. ฉันบอกว่าพาฉันกลับบ้านไง Amicus goes quiet for a moment, his eyes closed, then he forces himself to sit up, visibly cringing as he's forced to use his stomach muscles. ทำไมต้องไปใช้กล้ามเนื้อท้องวะอามิคัสเนี่ยก็หลับตาฮะก่อนที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมานั่งได้นะครับผมแล้วก็ใช้พลังกล้ามท้อง his stomach muscles He scoots back with more complaints until he plants his back against the wall behind him. ก็ขยับกันไปเรื่อยๆฮะตัวอามิคัสก่อนที่จะไปพิงที่กำแพงของยานได้ I ค see รับ his shoulders shift, his biceps bulging and can tell that he's working and testing the restraints. ฉันเห็นกล้ามเนื้อที่แขนนะขยับฉันรู้เลยว่าเนี่ยเขาเนี่ยกำลัง
วัดกำลังนะฮะว่ามันจะต้องใช้กำลังขนาดไหน I raise the taser. ฉันหยิบไอ้เครื่องช็อตขึ้นมา John Cena, stop moving or I'm gonna hit you again. อยู่นิ่งๆหรือว่าอยากจะโดนอีกครั้งนะฮะ Amicus, fuck off. ไปไกลตีนเลย I move toward him, brandishing the taser like a sword. ฉันเดินไปหามันแล้วก็ถือไอ้เครื่องช็อตเนี่ยไว้เหมือนดาบนะฮะ Amicus, hey, hey, hey. Hey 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 Amicus kicks his feet up, trying to block my attack. Amicus พยายามที่จะใช้เท้าเตะเตะขึ้นมาฮะเพื่อกันการเข้ามาทำร้ายของฉันฮะ Now I see real fear in his eyes. และฉันรู้เลยว่ามันเนี่ยกลัวจริงๆนะครับผม John Cena, then stop moving and tell me how we get back. อย่างนั้นก็อยู่นิ่งๆแล้วบอกฉันมาว่าจะกลับบ้านยังไง I don't really want to shock him again. จริงๆฉันก็ไม่อยากที่จะช็อตมันอีกรอบนะฮะ It did look really painful, and on top of that I don't want to knock him out for hours while our little ship is hurtling through space. จริงๆฉันก็ไม่อยากที่จะช็อตทำให้มันสลบไปอีกครั้งหนึ่งฮะช็อตสลบทีก็หลายชั่วโมงนะครับก็แล้วก็ไม่อยากที่จะนั่งป่วยอยู่ในอวกาศแบบนี้แล้ว Amicus glares at me for a moment, his feet still in the air before he slowly lowers them. Amicus มองมาที่ฉันนะฮะเท้าชี้ขึ้นไปบนอากาศก่อนที่จะค่อยๆเอาขาลงครับผม Amicus, I'll show you if you let me go. ฉันจะทำให้แกก็ได้ถ้าเกิดแกช่วยปลดฉันนะ I actually laugh and the sound seems to startle the wolf. ฉันก็หัวเราะนะฮะ John Cena, are you kidding me? Why should I trust you at all after what you've done to me? แกจะบ้าไปแล้วเหรอคิดว่าฉันจะเชื่อหรือไงกับการที่แกทำกับฉันเยอะขนาดเนี้ย Amicus's ears flatten. หูของ Amicus เนี่ยก็ลู่ลงฮะ John Cena, tell me where the hell you're taking me and why, otherwise I will zap you again. บอกฉันมาว่าฉันจะพาฉันไปไหนแล้วทำไมก่อนที่ฉันจะช็อตแกอีกรอบ Amicus, WHI. WHI คือฉัน He seems at a loss for words. ดูเหมือนว่ามันจะพูดไม่ออก John นะฮะ Cena, Amicus, I can't tell you. ฉันบอกแกไม่ได้หรอก I glare and for a moment I consider just jabbing him again right then and there. ฉันมองไปที่มันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเตรียมที่จะช็อตมาอีกรอบครับผม John Cena, why not? ทำไมถึงไม่ได้เฮ้ย The wolf remains silent as he looks away from me. เจ้าหมานั่นน่ะอยู่เงียบๆฮะแล้วก็มองไปที่อื่นครับผม I feel myself getting even more angry. ตัวฉันเองก็เริ่มที่จะหมดความอดทนนะฮะ I'm tired of this alien holding me hostage. ฉันเริ่มเบื่อกับไอ้หมานี่แล้วครับผม John Cena, well, I guess I'll just have to figure it out on my own, then. ถ้าเกิดอย่างนั้นเดี๋ยวฉันก็คิดขึ้นเองก็ได้ I turn away and start moving toward the front of the deck. ฉันค่อยๆเดินไปที่ข้างหน้ายานครับผม Amicus shifts around behind me. Amicus ขยับอยู่ข้างหลังฉันครับ Amicus, what? You don't know the first thing about this ship. Don't. เอ้ยแกน่ะไม่รู้หรอกว่าไอ้ยานเนี่ยไม่ใช่ทำงานยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า The big wolf grunts as he tries to get his feet under him. เจ้าหมานั่นพยายามที่จะลุกขึ้นมาครับผม Amicus, don't touch anything. อย่าจับอะไรทั้งนั้น I ignore him and move to the panels, looking them over. ฉันก็อีกต่อคือไม่สนใจมันฮะก่อนที่จะมองไปรอบๆครับผ The ม big one in the middle looks promising and I start poking at it. รู้สึกว่าไอ้แป้นใหญ่ๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะทำงานอะไรได้ครับผมก่อนที่จะฉันก็จะจิ้มมัน I know I won't be able to figure out how to turn the ship around, but the wolf's worry over me touching the panels gives me an idea. ฉันไม่รู้ว่าไอ้พวกปุ่มพวกนี้เนี่ยมันบังคับยานยังไงแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ดูไปที่สายตาของหมาป่านั้นนะฮะเขาพอที่จะรู้ได้นะฮะว่าปุ่มไหนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ I can probably mess things up to the point where he'll have to tell me what he's doing, or even how I might be able to get back. ฉันก็แค่กดปุ่มมันบัวๆนะฮะจนมันยอมที่จะพูดอะไรออกมานะฮะ There aren't many other options aside from torturing him, something I don't really want to do. มันก็ไม่มี
ทางเลือกเยอะนะฮะนอกจากที่จะทรมานมันนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากจะทำสักเท่าไหร่หรอกนะ The lines and shapes move with my finger and Roman numerals pop up randomly here and there. ฉันก็มีเส้นสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมามากมายนะที่นิ้วของฉันนะครับเป็นภาษาโรมันนะครับผมขึ้นไปทั่ว Amicus, hey, what are you doing? แกนี่กำลังทำอะไรนะ Amicus huffs and puffs behind me, just as a circle appears and compresses around my finger, like it's zeroed in on something. อามิคัสเนี่ยก็กระโดดหยองๆอยู่ข้างหลังฉันนะแล้วก็มีวงกลมเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็นเลข0หรือว่าอะไรสักอย่างครับผม I look back to see Amicus hobbling up onto his tied together feet, looking just about ready to topple over. ฉันหันกลับไปดูอามิคัสที่กระโดดไปมานะครับก่อนที่จะหัวทิ่มลงไปครับผม Amicus, you have no idea what. แกไม่รู้หรอกนะว่า I feel a soft vibration under my finger, not unlike my phone's haptic feedback. ฉันรู้สึกว่ามีแรงสั่นอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่อยู่ใต้นิ้วฉันเหมือนกับเวลามือถือสั่นนะครับผม Computer, overriding sleep mode. Locked onto Stella 556,425. overriding sleep mode ยกเลิก sleep mode นะครับผมล็อกเป้าไปที่ดาวหมายเลข556425 Amicus, no. Calm, stop last directive. โอ้ไม่นะคอมหยุดการกระทำครั้งล่าสุด Computer, voice commands for piloting are reserved for the Emperor, Amicus. การควบคุมนะฮะเป็นอำนาจของกษัตริย์ Emperor for the Emperor Amicus นะ Amicus เป็น Emperor Amicus, human, stop. ไอ้มนุษย์หยุดเดี๋ยวนี้ Amicus starts hopping toward me on his bound feet and I scramble to the side so he doesn't run into me. Amicus start hopping toward me on his bound feet I scramble to the side โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอามิคัสเนี่ยก็พยายามที่จะกระโดดเข้ามาหาฉันนะฮะแต่ฉันเนี่ยก็หลบไปข้างๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้โดนไอ้เจ้าอามิคัสเนี่ยลมใส่ Amicus, no, no, no. ไม่นะไม่นะไม่ The wolf stares down at the panel and I look out the window as the stars seem to curve all the way to my right, making me feel sick again and the next thing I know. เจ้าหมานั่นนะมองไปที่แป้นข้างหน้าฮะก่อนที่จะส่วนชั้นเนี่ยก็มองไปข้างนอกหน้าต่างนะครับผมแสงต่างๆเนี่ยก็เริ่มยาวโค้งนะฮะก่อนที่ฉันจะรู้สึกอยากจะอ้วกนะครับผม The cabin is lit up by an ominous red glow. ยานนะครับผมก็กลายเป็นสีแดงนะฮะ The windows suddenly tint, blocking the worst of the light, and that's when I'm able to see a massive ball of fire in front of the ship. หน้าต่างนะครับผมพยายามที่จะป้องกันแสงต่างๆที่พุ่งเข้ามานะก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังไปหมดนะครับผม The size of it is incredible. ขนาดของมันเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ Computer, orbital trajectory will intersect with photosphere. Ensure safety straps are in place. Making corrective maneuvers. การบังคับยานเพื่อออกไปข้างนอกนะครับผมต้องบังคับให้เป็นcorrective maneuvers. I only have a moment to wonder what the hell Com is talking about before Amicus and I are thrown sideways into the left window of the ship. ฉันไม่รู้ว่าไอ้คอมเนี่ยกำลังพูดถึงอะไรอยู่นะฮะก่อนที่จะฉันกับอามิคัสเนี่ยจะถูกเทลงไปที่ด้านซ้ายของยานนะครับผม The impact is mostly cushioned by Amicus's body and I hear him yell and curse under me. ฉันเนี่ยได้ยินเสียงไอ้เจ้าอามิคัสเนี่ยด่าฉันมาตลอดเลยครับผม Amicus, move. Get in the seat. ลงไปนั่งซะ I struggle to reach out to the seat in front of me, but I can barely lift my hand. ฉันค่อยๆนั่งลงไปที่นั่งฮะแต่ว่ามือเนี่ยมันหนักมากครับผม The
gravity of the star is so powerful it feels like it's going to suck out my soul. แรงดึงดูดของดาวนี้เนี่ยมันรุนแรงมากครับแรงจนเหมือนจะดูดวิญญาณฉันออกครับผม Then I'm suddenly boosted up by something behind me and I look back, the movement making me feel like my neck is going to break. แรงดึงดูดเนี่ยมันเยอะจนเหมือนแบบจะดึงกระดูกออกมาจากคอ I ฉัน see Amicus with his back planted against the window, his feet pushing me up to the seat. อามิคัสเนี่ยก็หลังเนี่ยพิงอยู่ที่กระจกนะครับผมแล้วก็พยายามใช้เท้าเนี่ยดันชั้นไว้ที่เก้าอี้ครับ I managed to grab the armrest and pull myself into it. ฉันก็พยายามที่จะจับarmrest คือแบบแขนเก้าอี้ Now the left armrest is digging painfully into my back, making it feel as if a professional wrestler is slamming me into a backbreaker. จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหมือนแบบมันถูกแรงดึงดูดของดาวน่าจะเป็นพระอาทิตย์นั่นแหละฮะดูดอยู่ครับผม Amicus jumps from the window, high enough that his feet land against the right side of my chair. แล้วก็อามิคัสก็พยายามที่จะกระโดดไปอีกฝ้าหนึ่งของหน้าต่างนะเพื่อที่จะลงไปนั่งครับผม Then he jumps again, managing to wedge himself in the footwell of the opposite seat. แล้วก็ก่อนที่จะกระโดดไปอีกด้านหนึ่งครับ Computer, heat shields are compromised. Expect heat damage to outer layer of ship in 30 seconds. โลกกันความร้อนนะฮะกำลังไหม้นะครับผมแล้วก็จะหมดไปภายใน30 วินาที With a great deal of snarling and gasping, he pushes himself awkwardly into the seat, both feet planted against the panels in front of him for leverage. Great deal of snarling and gasping he pushes himself awkwardly against the panels. ก็พยายามที่จะคุมยานนั่นแหละ He turns to me, teeth bared, a determined look in his eyes. อามิคาซาก็มองหาฉันฮะกัดฟันไว้แน่นครับผมแล้วก็กำลังสายตาเนี่ยมองเต็มไปด้วยความdetermined แบบความไม่ใช่ความเครียดแค้นแต่มันเหมือนแบบความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่าง Amicus, look at your right armrest. Do you see the green panel between the red buttons? มองไปทางด้านขวาเห็นตุ่มสีเขียวๆที่อยู่ข้างๆตุ่มสีแดงนั่นเป็นละ Through the shock I'm somehow able to understand him and look down. ถึงแม้ว่าฉันกำลังช็อกอยู่ครับแต่ก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรครับ Amicus, now, drag your finger across it to the left. It'll steer the ship. เอานิ้วเนี่ยจิ้มไปทางซ้ายนะครับผมมันจะช่วยหักยาน I feel นะ panic starting to rise in my chest at the idea of steering a goddamn spaceship. อย่างตอนนี้นะผมฉันก็รู้แล้วว่าจะหมุนยานยังไงครับ John Cena, what? อะไรนะ Amicus, just do it. Point us away from the star. ทำมันเลยให้มันไปฝั่งตรงข้ามของ I ของ do as ดาว I'm told, sliding a thumb gingerly over the green panel. ฉันก็ทำตามที่อามิคัสบอกนะ And ผม slowly the ship turns, pointing away from the star, shifting the incredible force of gravity until it's pulling us back into the seats. ยานก็ค่อยๆหันออกไปจากดาวครับผมในขณะที่ร่างกายนะก็ถูกดูดเข้าไปที่เบาะนะฮะ Amicus, now see that lever in between us? แล้วเห็นไอ้คันโยกนั่นหรือเปล่าล่ะ John Cena, yeah. Yeah. Amicus, pull it down. ดึงมันเลย Now reaching my hand out is almost impossible as it gets pulled back toward the star behind us. Now reaching my hand การที่จะแค่จะเอื้อมมือเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าแรงดึงดูดของไอ้ดาวที่อยู่ข้างหลังของเรา Gritting my teeth, I lean forward as hard as I can, practically throwing myself forward and grabbing onto the lever. ฉันก็กัดฟันแล้วก็พยายามที่จะไปดึงคันโยกนั่นครับผม Then gravity does the rest of the work and the lever comes down hard. แรงดึงดูดนะครับผมก็ช่วยดึงไอ้คันโยกนั่นฮะ I lose my grip and get thrown back into my seat. ก่อนที่ฉัน
พยุงตัวไม่อยู่แล้วก็กลับมาที่เก้าอี้ค The รับผม gravity increases twofold and for a moment it feels like my entire body is being crushed into a pancake. crush into the pancake แรงดึงดูดนะครับผมเหมือนจะมากขึ้นเป็น2 เท่านะครับความรู้สึกเหมือนแบบถูกอะไรถูก crush ถูกขยี้ลงไปในแพนเค้กนะครับ And then the burning orange light is gone and the deck goes black. และหลังจากนั้นนะครับผมไอแสงสีส้มนั้นก็หายไปนะฮะก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลงครับผม Computer, running diagnostics, amicus. จะให้ตรวจสอบไหม amicus Amicus, yes, com. ได้เลยคอม Computer, damage to the ship is severe. Recovery mode is required. ยานเสียหายเป็นอย่างมากครับผมต้องการเข้าสู่โหมดปรับปรุงนะฮะซ่อมบำรุง Amicus, enter recovery mode. เข้าสู่โหมดซ่อมบำรุง Computer, stand by. รับทราบยานเกือบพังแม่งว้าไปที่พระอาทิตย์เหรอ We sit in silence for a long time. เรานั่งอยู่ในความเงียบนานมาก I lean against the seat with both feet drawn up to my chest, feeling numb and shaking. ฉันนั่งพิงอยู่ที่เบาะตัวสั่นระเรือครับ I ผม also feel stupid, embarrassed, and kind of guilty. ฉันรู้สึกโง่เขลาแล้วก็รู้สึกผิด On one hand, I nearly just got us both killed. และในขณะเดียวกันก็เกือบฆ่าเราทั้งคู่ But on the other hand, this crazy alien almost killed me by bringing me here in the first place. แต่อย่างน้อยมันก็ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นก็เกือบจะฆ่าฉันตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้ว At least it feels that way. อย่างนั้นมันก็รู้สึกว่าอย่างนั้นนะ I still don't know what his ultimate plan is with me. ฉันไม่รู้ว่าแผนจริงๆของมันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ I wonder for the 100th time if I'm going to wake up. I wondered for the 100th time if I'm going to wake up ฉันก็ยังคิดอยู่อย่างนั้น100 กว่าครั้งนะฮะ I plug my nose and try to breathe through my nostrils. breathe through my nostril คืออะไรวะ No air comes through. ไม่มีอากาศออกมาคือพยายามหายใจแต่ไม่มีอากาศออก I มา sigh and look out the window at the blue glow that we found ourselves in. ฉันมองไปข้างนอกหน้าต่างฮะเห็นเป็นแสงสีฟ้าเต็มไปหมดครับผม The star that we just escaped is far away now, though it's still an almost blinding tiny orb far to my left, kind of like the sun was not too long ago. เจ้าดาวนั่นฮะที่เราหนีออกมานะครับผมก็อยู่ไกลๆอยู่นะฮะแต่ก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนแบบมันยังอยู่ไม่ไกลจากตัวเรานะฮะ It's lighting up all of this dust that's around us with an eerie blue glow. มันช่วยให้แสงสีฟ้าพวกนี้ส่องสว่างครับผม It's kind of calming. มันก็ทำให้เราใจเย็นลงบ้างแหละนะ I look over at Amicus and see him slumped in his chair, looking out the window. ฉันมองไปที่อามิคัสก่อนที่จะเห็นเขาเนี่ยพิงพนักอยู่ฮะแล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่าง His shoulders are hunched, ears drooping, and his head down. ไหล่ของเขาเนี่ยตกแล้วก็หน้าหงอยฮะ head down drooping. He's on the edge of his seat because his arms are still tied behind his back, forcing him to lean forward a bit. แต่ตอนนี้เขาก็ยังถูกมัดอยู่นะครับผม Com hasn't spoken since we went into recovery mode and the ship hasn't moved at all. คอมก็ไม่ได้พูดอีกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในหมวดซ่อมบำรุงนะฮะแล้วก็ยานก็ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรทั้งนั้น The usual hum isn't even there. The usual hum isn't even there แล้วก็เสียงหึมนะครับผมของเครื่องยนต์นะฮะก็ยังไม่มีเสียงนะครับ It's like everything is turned off. ดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยจะถูกปิดลง I finally decide to break the silence. ฉันก็ตัดสินใจที่จะพูดอะไรสักอย่างครับ John ผม Cena, Amicus. Amicus. I see his ears flick, but he keeps his head down, not even looking at me. ฉันเห็นว่าหูเขากระดิกนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังก้มหน้าอยู่นะครับผมไม่อยากจะมองมาที่ฉัน I swallow, then try again.
ฉันกลืนน้ำลายก่อนที่จะลองอีกครั้งหนึ่งครับ John Cena, amicus. amicus I see his shoulders rise and fall in a deep sigh, but he keeps silent. ฉันเห็นไหล่เขานะฮะเอ่อ rise ก็คือแบบยักไหล่นิดนึงนะฮะก่อนที่จะเงียบไป I'm about to just give up and slump back in my seat when he suddenly responds. ฉันก็เริ่มที่จะเอ่อ give up แบบมึงไม่ตอบกูก็ไม่คุยกับมึงก็ได้วะ Amicus, what? what อะไรหรอ John Cena, what's happening? เกิดอะไรขึ้นน่ะ The wolf turns to glare at me. เจ้าหมาป่านั่นจ้องเขม็งมาที่ฉันครับ Amicus, what do you mean what's happening? You broke the ship. แกหมายความว่าไงที่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะแกเนี่ยทำยานฉันพังเลย He turns away and continues to sulk. เอ่อเขาก็มองไปฝั่งอื่นฮะแล้วก็เงียบไปครั I บผม feel a little anger at that and I realize that this alien isn't alien at all. ฉันก็โมโหนิดนึงนะฮะแต่ก็ในที่สุดก็รู้นะฮะว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยไอ้เอเลี่ยนตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้เอเลี่ยนอะไรขนาดนั้น He's ครับผม acting just like an upset human kid that didn't get his way. เขาก็ทำตัวคล้ายๆเด็กที่ไม่ได้สิ่งที่อยากจะได้นะฮะ It makes me a little less afraid of him. มันทำให้ฉันเอ่อเริ่มหายกลัวเขานิดนึง John Cena, นิดนึง excuse me. Do I have to go through the list of shit that you did to me? list of shit that you did to me ขอโทษนะฉันจะต้องบอกแกทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยว่าแกเนี่ยทำอะไรกับฉันไปบ้างฮะ Amicus turns to me again and I can almost see his mind working to think of some sort of comeback. Amicus เนี่ยต้องมองกลับมาที่ฉันนะฮะดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ Amicus, well, I think you topped it by nearly throwing us into a star, human. ฉันแต่ที่ฉันรู้เนี่ยแน่ๆเนี่ยก็คือว่าแกเนี่ยเกือบทำให้เราทั้งหมดเนี่ยต้องตายลงไปในดาวดวงนั้นน่ะ John ไอ้ม Cena, นุษย์ you shouldn't have kidnapped me in the first place, wolf. แกก็ไม่น่าที่จะลักพาตัวฉันนี่ไอ้เจ้าหมาบ้า Amicus, I should be calling you child since that's what you are. ฉันนั้นจะเรียกแกว่าเป็นเด็กมากกว่านะ John Cena, well this child outsmarted you, zapped you, and tied you up. อย่างนั้นเนี่ยก็เด็กเนี่ยก็น่าจะฉลาดกว่าแกนะที่แบบสามารถที่จะช็อตแกได้แล้วก็มัดแกไว้อย่างนี้น่ะ I see him bristle, the hackles rising on his shoulders like a dog. ฉันเห็นมันแบบคำรามใช่ไหม aggressizing Amicus, you could have killed me. That setting is meant for creatures 3 times my size. แกเนี่ยเกือบฆ่าฉันแล้วรู้ไหมแกใช้พลังขนาดนั้นเนี่ยคือใช้กับพวกสัตว์ประหลาดที่ใหญ่กว่าฉันเนี่ย3 เท่า John Cena, how was I supposed to know? I don't know anything about what's going on. แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงฉันยังไม่รู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น Amicus, I told you what's going on. ฉันจะบอกแกก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น John Cena, you really think I'm stupid, don't you? แกคิดว่าฉันโง่ใช่ไหมล่ะ Amicus pouts and turns away again. Amicus มองหนีไปทางอื่นครับผ John ม Cena, I think you thought I was some stupid alien you could just take advantage of. I can tell you've been lying to me this whole time. ฉันคิดว่าแกเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยเป็นไอสัตว์ประหลาดที่โง่แล้วแกก็จะสามารถที่จะเอาชนะฉันได้ฉันเนี่ยสามารถบอกแกได้เลยว่าแกเนี่ยฉันคิดว่าแกเนี่ยโกหกฉันมาตลอด Amicus flattens his ears even more, shoulders bunching up. อามิคัสเนี่ยหูลู่ลงครับผมแล้วก็ไหล่ตกครับผม John Cena, is that what you and your people do? Kidnapping and lying to everyone you meet. นี่คือสิ่งที่แกทำกับพวกผู้คนงั้นเหรอลักพาตัวคนอื่นแล้วก็โกหกทุกคนนะ Now his hackles really raise up and he turns on me fast. Hackle his hackle really rise and he turn on me fast ก็คือเขาเนี่ยหันกลับมาหาฉันอย่างรวดเร็ I ว try นะ not to lean back. ฉันพยายามที่จะไม่เซ
นะฮะ Despite the similarities, he's still a wolf, and those teeth are terrifying. แต่ยังไงเนี่ยเขาเนี่ยก็คือหมาป่าอยู่ดีครับผมและเขี้ยวพวกนั้นเนี่ยน่ากลัวมาก Amicus, I do not lie. I. ฉันไม่ได้โกหกนะฉัน The wolf's righteous indignation seems to deflate. เอ่สัญชาตญาณหมาป่านั่น Amicus, the situation is too complicated for you to understand. สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันยุ่งเหยิงกว่าที่นายเนี่ยจะเข้าใจ I glare at him. ฉันก็จ้องไปหามัน John Cena, who's tied up again. ใครถูกมัดนะ Amicus doesn't take the bait this time and remains slumped. อามิคัสเนี่ยไม่ยอมตอบกลับมานะฮะ Amicus, I guess it doesn't matter now. We're probably going to die out here with how badly the ship is burned. แต่ก็ฉันคิดว่ามันคงไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับตอนนี้แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องตายกันหมดเพราะยานเนี่ยมันไหม้ไปหมดแล้ว That makes my stomach twist a bit. นั่นทำให้ท้องของฉันเนี่ยร้องหน่อย I want to ask him if he's just moping or if he actually thinks we're going to die. ๆฉันอยากจะถามเขาว่าเขาเนี่ยพูดเล่นๆหรือว่าเราจะตายจริงๆกันหมด But another long moment of silence stretches between us. แต่ความเงียบของเรา I look out the window again, at the towering clouds of dust in front of us. ฉันมองออกไปข้างนอกครับเห็นเป็นหมอกฝุ่นสีฟ้า John Cena, well, if that's the case, then can you just tell me what's going on? ถ้าเราจะตายอย่างนั้นแล้วก็นะช่วยบอกให้หน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น Amicus goes on staring out his window. อามิคัสก็มองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนกันฮะ I ที่ต่าง sigh คน and ต่าง lean มอง back, resigned to the idea that I might not ever know why I was dragged out to space to simply get stuck and die in a dust cloud. จริงอย่างน้อยเนี่ยฉันก็อยากจะรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ตายเฉยๆท่ามกลางหมอกฝุ่นนะฮะ Then Amicus speaks. อามิคัสก็เลยพูดขึ้นครับ Amicus, I made some mistakes. ฉันทำอะไรผิดพลาดไปหน่อยนะ I glance at him, waiting, not wanting to say anything in case he stops talking. ฉันมองกลับไปหาเขาครับแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรในเผื่อว่าเขาอยากจะพูดต่อ Amicus, I didn't know your species wasn't part of the Galaxias. It's very illegal to make first contact without authorization from a parent. ฉันไม่รู้ว่ามีสัตว์สายพันธุ์แบบคุณอยู่ใน Galaxias ด้วยมันผิดกฎที่จะเข้าไปfirst contact ก็คือเข้าไปสื่อสารฮะโดยไม่ได้ขออนุญาตจากผู้ปกครองเหรอ John Cena, parent. ใช่เลยถามแบบเดียวกันเลยฮะผู้ปกครอง Amicus, the authorities of the galaxy. The authorities ก็คือผู้รักษากฎหมายของจักรวาลครับผม I frown and Amicus looks at the confusion on my face. I frown and Amicus look at the confusion ฉันก็คือตัว Amicus เนี่ยมองเข้าไปบนไปหน้าที่งงงวยของฉันนะฮะ Amicus, how can I put this simply? ฉันจะอธิบายว่ายังไงดีล่ะ Amicus, there are 3 levels in the Galaxias. At the very top are the parents. They arrived from beyond our galaxy to spread their culture here. มันมี3ระดับอยู่ใน Galaxias นะอันที่อยู่สูงสุดเนี่ยก็คือ the parent นะครับผมพวกเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แพร่เผยแผ่นั่นแหละครับเพราะว่าคำว่าเผยแผ่วัฒนธรรมไปตาม Galaxy ต่างๆ Amicus glances at me. Galaxy ก็มองกลับมาที่ฉัน Amicus, you know what a galaxy is? That there are others outside of our own? แกรู้จัก Galaxy ไหมล่ะที่ต่างคนต่างดูแลชีวิตของตัวเอง John Cena, yeah Amicus lets out a breathy chuckle. อามิคัสก็ถอนหายใจนิดนึง Amicus, of course, I probably should have expected that. So you must know then that intergalactic travel is incredibly advanced,
almost godlike, and that's what they are. ข้อดีอย่างนั้นเนี่ยแกคงรู้ใช่ไหมว่าการเดินทางข้ามมิติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่advance แบบพัฒนาการก้าวหน้ามากเหมือนกับพระเจ้าอะไรประมาณนั้น Amicus, gods. There are 8 of them that are still present in our galaxy, though they rarely communicate with us these days. มันยังมีอีก8 Galaxy ฮะแต่พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยติดต่อกับเราเลย Amicus, then there are the siblings. That's what my species is a part of. The galaxy was scoped out by the parents at the very start to find the most intelligent and capable species. แล้วก็มีพวกทายาทซึ่งมันก็คือพวกชั้นนะฮะมันก็เลยจะเป็นหน้าที่ของพวก The Parents นะครับผมตามหาสายพันธุ์ที่มีความชาญฉลาดนะครับผม Amicus, they each selected one, and we were the ones chosen and uplifted by the Romanus. They each selected one and we are one. พวกเขาเนี่ยจะเลือกตัวแทนมา1 คนครับซึ่งพวกเราเนี่ยก็จะเป็น1ในพวกที่ถูกเลือกนะครับโดยชาวโรมานิสนะครับผม The note of pride in Amicus's voice is obvious. เสียงความภาคภูมิใจเนี่ยออกมาจากตัวอามิคัสอย่างเห็นได้ชัดนะครับ Amicus, from then on it has been our mission to increase intelligence in promising species and to teach them our philosophy and culture, to uplift. เพราะฉะนั้นมันก็จะเลยกลายเป็นภารกิจของพวกเราที่จะตามหาสิ่งมีชีวิตนะฮะเพื่อที่จะเผยแผ่อารยธรรมและฟิโลโซฟีเรียกว่าเป็นอะไรดีฟิโลโซฟีนั่นแหละนะฮะ I try to make sense of that in terms I can understand. ฉันก็พยายามที่จะเข้าใจใช่พยายามที่จะเข้าใจเหมือนกัน So you spread their culture for the parents? They're like your god and your species are like missionaries. So you spread their culture to parents. เพราะฉะนั้นแกก็เลยพยายามที่จะเผยแผ่วัฒนธรรมของพวก the parent เหมือนนักเผยแพร่ศาสนาฮะ missionaries เป็นพวกแบบคล้ายๆแบบพวกพระอะไรพวกนั้นนะ Amicus shrugs. shrugs มันคืออะไรแบบยักไหล่อย่างนั้นเหรอ shrugs Amicus, yeah, sort of like that. ก็ประมาณนั้นแหละ That doesn't sound so great, especially when I compare it to things that have happened on Earth. อันนั้นก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก Mass galactic assimilation. Mass galactic assimilation การเปลี่ยนassimilation เหมือนแบบมันเป็นการเปลี่ยนมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ John Cena, so, why are they doing this? If they got here at the same time and did the same thing, does that mean they're working together? แล้วพวกเขาทำแบบนี้ทำไมเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันหมายความว่าพวกมันทำงานร่วมกันงั้นเหรอ Amicus shakes his head. อามิคัสใส่หน้าครับผม Amicus, we don't really know all of the reasons for what the parents do, but we compete with the other siblings. เราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเหตุผลของพวก The Parents เนี่ยมันคืออะไรแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็แข่งขันกับพวกทายาทคนอื่นๆ Amicus, but that brings me to the rest of the sapients in the galaxy, the children. The siblings uplift these children and bring them into our fold under the direction of our parents. โอ้โหมันไม่รู้มันเหตุผลคืออะไรแต่ก็ทำให้ฉันเนี่ยเข้าถึงพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับพวกเซเปียนส์
ลิงเหรอ The children the sleeping of lift these children bring them into our float under the direction of our parents ก็คือพวกทายาทเนี่ยจะมุ่งหาพวกเด็กพวกนี้ฮะซึ่งเป็นทิศทางเดียวกันกับของ parent เหรองงๆ Amicus, again, they haven't told us exactly what's going on, but we came to the conclusion that it's some sort of competition, and we mean to win for our parents. แล้วก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำเพื่ออะไรฮะแต่ที่แน่ๆคือเราจะต้องทำเพื่อที่จะนำชัยชนะกลับมาหาparent ของพวกเรา John Cena, so, I'm a child. เพราะฉะนั้นฉันคือเด็กนั่นเหรอ Amicus, well, no, not really. I've been calling you that, but you're not part of the Galaxias, and that's where I've made my mistake. ไม่น่าจะใช่อย่างนั้นเพราะว่านายเนี่ยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของ Galaxias เพราะฉะนั้นฉันถึงบอกว่าฉันเนี่ยทำผิดพลาดเหรอ Amicus, like I said, it was illegal for me to contact you, but I didn't know. ก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละตั้งแต่ต้นว่ามันผิดกฎที่ฉันจะทำการที่ฉันเข้าไปfor me to contact you ก็คือแบบเข้าไปพูดคุยด้วยตั้งแต่ต้นน่ะแต่ฉันไม่รู้ John Cena, how did you not know that? Shouldn't you have a record of this type of stuff? หมายความว่ายังไงแกไม่รู้เนี่ยแกไม่มีบันทึกหรือว่าอะไรพวกนี้งั้นเหรอ Amicus, that's the confusing part to me. I found Earth in the library, so there was a record of it, but there wasn't much. Just a few footnotes about a sapient species there. มันก็ค่อนข้างมึนงงนิดนึงอ่ะคือฉันเนี่ยไปเจอโลกถูกบันทึกอยู่ในห้องสมุดน่ะมันมีข้อมูลไม่ค่อยมากเกี่ยวกับข้อมูลของลิงเนี่ยเซเปียนน่าจะเป็นพวกลิงฮะสายพันธุ์ลิง Amicus, but because that record exists, I know that your species was uplifted to child status at some point. แล้วก็ด้วยข้อมูลพวกนั้นฮะฉันก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยสายพันธุ์ของพวกนายเนี่ยก็จะพัฒนาจนถึงระดับขั้นของชายฮะเป็นพวกทายาทเนี่ยสักวันหนึ่ง John Cena, in Rome. ในโรมนะ Amicus, presumably, but sometimes the species is unable to be uplifted for different reasons, too aggressive, too docile, too unintelligent. แล้วก็น่าจะประมาณนั้นแหละแต่ก็มันอาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่างนะที่ทำให้พัฒนาพัฒนาขีดจำกัดไม่ถึงนะฮะยกตัวอย่างเช่นโหรุนแรงเกินไป to dog side อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแล้วก็โง่จนเกินไปฮะtoo unintelligent. Amicus glances at me. Amicus จ้องกลับมาที่ฉัน Amicus, I thought this is what happened to your species. ฉันคิดว่าเหตุผลเหล่านี้แหละที่เกิดขึ้นกับสายพันธุ์พวกนาย John Cena, then if we've been uplifted, doesn't that mean that you've already made first contact? แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราพัฒนาขึ้นมาก็หมายความว่านายก็เป็นคนค้นพบคนแรกอย่างนั้นแล้วสิ Amicus, yes, but you're still not part of the Galaxias. That's why I made the mistake. You should know about it, but you don't. Knowledge of other intelligent life is sacred, and for whatever reason your species lost it. ใช่แต่ก็นายเนี่ยก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของ Galaxias อยู่ดีนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันเป็นข้อผิดพลาดนายน่าจะรู้เกี่ยวกับความรู้อื่นๆที่เป็นความลับแต่สายพันธุ์นายก็เข้าไม่ถึงใช่ไหม Species lost it อาจจะสูญหายไปอะไรเงี้ยประมาณนี้ฮะความรู้ Amicus, so it doesn't matter that we've made contact before. If the knowledge of the Galaxias has been lost, then any form of communication between us is first contact all over again. เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเหตุผลว่าอันนี้เป็นการค้นพบครั้งแรกหรือเปล่าเพราะว่ายังไงความรู้ของพวกนั้นก็จะหายไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้
เอ่อไม่ได้เป็นเหตุผลว่าเป็นจะเป็นคนพบคนแรกหรือเปล่า Amicus, and while uplift has been cancelled with species in the past, we don't completely cut off contact, they're permanently part of the galaxias. I've never heard of something like this happening before, so I panicked. Calm. ฉันไม่เคย I and why uplifted has been cancelled with species in the past ในอดีตเนี่ยมันก็เคยมีการยกเลิกเรื่องการพัฒนาของสายพันธุ์แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Galaxies และฉันก็ไม่เคยที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนคอม Amicus glances at the ceiling. Amicus มองขึ้นไปที่เพดานครับ Amicus wasn't able to tell me that until he connected to your nexus. คอมไม่สามารถบอกอะไรฉันได้จนกว่าเราจะติดต่อไปที่ Nexus ได้นะ John Cena, Nexus. Nexus Another word that doesn't translate. อันนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่ไม่ได้ถูกแปล Amicus, like, the technology that connects places, people, information. มันก็เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะที่เชื่อมต่อระหว่างผู้คนและข้อมูล John Cena, the internet. อินเทอร์เน็ตงั้นเหรอ Amicus, if that's your word for it. ถ้าเกิดจะเรียกว่าอย่างนั้นนะ John Cena, so. แล้ว I try to understand everything I'm being told. ฉันพยายามที่จะเข้าใจทุกๆอย่างที่เขาพูดออกมา John Cena, why didn't you just tell me all of this before you kidnapped me or knocked me out? แล้วทำไมแกไม่พูดถึงเรื่องเหล่านี้ก่อนที่แกจะลักพาตัวหรือว่าทำให้ฉันสลบเนี่ย I see Amicus's ears flatten and he looks away, clearly ashamed. ฉันเห็นหูลู่ของอามิคาซาก่อนที่เขาจะมองออกไปครับผมซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกashamed คือแบบผิดหวังตัวเองฮะ Amicus, I don't know. I didn't fully understand the intelligence of your species yet. I thought I could just lead you to believe things. ฉันไม่รู้สิฉันก็นึกว่าฉันจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องความฉลาดของสายพันธุ์ของนายนะแต่ฉันก็คิดว่าฉันสามารถที่จะทำให้นายเชื่ออะไรสักอย่าง I don't say anything and Amicus shifts uncomfortably. ฉันไม่ได้พูดอะไรก็เห็นอามิคัสเนี่ยขยับตัว Amicus, leaving you on Earth after you saw me, you might have gone to the authorities on your planet with that knowledge which might have led to a monitor being alerted. แล้วก็การที่ปล่อยเธอกลับไปที่โลกเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดสัญญาณเตือนขึ้นมาได้เพราะเกิดจากการที่ไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ Amicus answers my question before I can ask it. อามิคัสตอบคำถามฉันก่อนที่ฉันจะถามอะไรไปครับ Amicus, monitors are basically the ears and eyes of the parents. They monitor the galaxy. มอนิเตอร์ก็คือผู้ควบคุมฮะเป็นเหมือนตาและหูของพวก the parents นะครับผมพวกเขาเนี่ยควบคุม galaxy ทั้งหมด John Cena, and what happens if they're alerted? แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพวกเขารู้เนี่ย Amicus sighs deeply. อามิคัสถอนหายใจยาวๆ Amicus, I don't know. It hasn't happened in a long time and I don't think anyone has ever broken this particular law. It's one of the most important laws we're supposed to follow. Knowing I'd broken it? ฉันไม่รู้หรอกว่ามันเกิดฉันไม่รู้หรอกเพราะว่าอันนี้มันไม่เกิดขึ้นมาตั้งนานมากแล้วเพราะว่าไม่มีใครที่จะอยากจะแหกกฎอันนี้ครับแล้วก็ดูตัวอีกทีฉันก็แหกกฎมันซะแล้ว Amicus pauses. Amicus หยุดสักพัก John Cena, scared you? กลัวงั้นเหรอ Amicus shakes his head but doesn't say anything. Amicus ใส่หัวฮะแต่เขาไม่ได้พูดอะไร I try to piece all of this together in my head. ฉันพยายามที่จะปฏิดประต่อทุกอย่างในหัว John Cena, so then you panicked and kidnapped me. เพราะนายก็เลยตกใจแล้วก็รับประตัวฉันมาเนี่ยนะ Amicus, it was either that or kill you, or leave you and hope for the best, but that was a risk that I felt I couldn't take at the time.
จริงๆเนี่ยฉันก็สามารถทิ้งแกไว้ตรงนั้นหรือไม่ก็ฆ่าแกไปเลยแต่ในจังหวะนั้นน่ะฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี Amicus seems to shrink in his seat. อามิคัสก็นั่งเหี่ยวอยู่ที่เก้าอี้ฮะ Amicus, and I guess I just didn't want to tell you because I knew I'd disrupted your life in a terrible way. I thought I might be able to make you forget and want to stay with me if you saw my home. ตอนนั้นเนี่ยฉันก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรกับชีวิตของนายหรอกนะฉันก็แค่หวังว่าจะทำให้แกลืมได้แล้วก็มาอยู่ที่บ้านของฉัน John Cena, but why? Why did you do it in the first place? What do you want from me? แล้วนายหมายเขามยังไงนายทำอย่างนี้ตั้งแต่ต้นทำไมนายทำยังไงกับฉัน Amicus looks at me for a long while, probably debating on how much to tell me, then he turns away. จากใบหน้าของอามิคัสนะฮะเห็นได้ชัดแล้วว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เยอะนะครับผมก่อนที่จะหันเบนหน้าหนีไป Amicus, I needed a pet. ฉันต้องการสัตว์เลี้ยง John Cena, excuse me. ว่ายังไงนะขอโทษนะ Amicus shrinks up even more in his chair. อามิคัสก็นั่งหดเหี่ยวมากกว่าเดิมอีกครับ Amicus, it's a very long story. เรื่องมันยาวนะ I glare at the back of his head. ฉันมองไปที่หัวของมันนะ John Cena, well, if we're going to be here a while then I have time. ถ้าเกิดเราติดอยู่ตรงนี้นานแล้วก็ฉันก็มีเวลาที่จะฟังนะ Amicus goes on staring out the window. อามิคัสมองออกไปนอกหน้าต่าง Amicus, my father was the emperor. The throne was mine to take, but my brother has challenged me, so now we're both competing for it. คุณพ่อของฉันเนี่ยเป็นกษัตริย์นะฮะแล้วก็บัลลังก์เนี่ยก็จะเป็นฉันเนี่ยจะต้องสืบทอดบัลลังก์นะครับแต่ว่าบราเธอร์คนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่ชายหรือน้องชายนะครับผมได้ท้าฉันนะฮะและตอนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังแข่งขันกันอยู่ Amicus looks at me out of the corner of his eye for my reaction. อามิคัสเนี่ยมองเข้าไปมองกับอันที่หางตานะครับที่ดูว่าเราจะตอบสนองยังไงนะครับ His expression tells me I should be impressed, but learning he might be an influential figure among his people doesn't really seem too crazy after the events of the past day or so. ลักษณะของเขานะเหมือนว่าเขาหวังว่าเราเนี่ยจะเชื่อจะชอบนะฮะในความเป็นผู้นำแบบเพราะว่าเป็นลูกของกษัตริย์ไงใช่ไหมแต่ก็จากสิ่งที่มันผ่านมาก็ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะว่าเขาจะทำให้เราเชื่อได้หรือเปล่า John Cena, and getting a pet will help you how? แล้วการที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะช่วยแกอย่างนั้นน่ะเหรอ Amicus, my brother has one, a sibling species, which means that his pet is on the same level of the hierarchy as us. ก็น้องชายของฉันเนี่ยมีตัวหนึ่งนะเป็นทายาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสายพันธุ์ก็จะคล้ายๆฉันนั่นนะ I frown. frown แบบ frown น่าจะแบบเปลือกกรอกตาอย่างนั้นนะ John Cena, oh. And that's unusual? แล้วอันนั้นไม่ปกติงั้นหรอ Amicus, definitely. It shouldn't even be legal, but somehow he negotiated it. They signed a contract and everything. มันก็ไม่ปกติอยู่แล้วมันไม่ถูกกฎหมายด้วยแต่เขาก็ไปพูดคุยแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านมาได้นะ I shake my head. ฉันสายหัว John Cena, so what does having a pet do? แล้วการเป็นสัตว์เนี่ยการเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันทำอะไรได้ Amicus shrugs. อามิคัสก็ยักไหล่ฮะ Amicus, it's a good status symbol to have. The fact that my brother was able to obtain such a prestigious pet shows his skill at negotiation and has put me at a huge disadvantage. มันก็แค่เป็นสัญลักษณ์เฉยๆนะแล้วการที่น้องชายของฉันเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะทำให้เขาสามารถที่จะเจรจา
อะไรได้ดีกว่าฉันน่ะมันก็เลยทำให้ฉันเนี่ยไม่ค่อยhuge disadvantage ก็คือแบบไม่มีความไม่ค่อยมีข้อได้เปรียบอะนะ Amicus, I needed to do something even more grand to impress my father's advisor. He's the one that will choose between us. ฉันก็แค่อยากจะทำให้advisor น่าจะเป็นมันเป็นมาพวกแบบถ้าเกิดเรียกตำแหน่งเรียกว่าเป็นตำแหน่งอะไรวะผู้ให้คำปรึกษา advisor นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยจะทำหน้าที่เลือกว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้รับบัลลังก์ฮะต่อไป John Cena, by kidnapping me. ก็เลยลักพาตัวฉันมาเนี่ยนะ Amicus growls. อามิคัสก็เสียงขู่อยู่ในลำคอฮะ Amicus, that wasn't part of the plan. I thought you'd know what I was and be amazed that a wolf had come back to your species. อันนั้นไม่ได้อยู่ในแผนนะฉันคิดว่าแกจะชอบซะอีกว่าที่เห็นหมาป่าเนี่ยกลับมาหาสายพันธุ์ของแกนะ Amicus, I was going to make a deal with you, like my brother did with his pet. I wanted a sapient that no one had seen in a long time. ฉันกำลังที่จะดีลฮะกำลังแลกเปลี่ยนกับนายเนี่ยเหมือนกับน้องชายของฉันที่ทำกับสัตว์เลี้ยงของเขาฉันแค่ต้องการสายพันธุ์เซเปียนนะสายพันธุ์ลิงสักตัวหนึ่งที่ไม่มีใครเจอเมื่อนานมาแล้ว So that's why I'm here, to be used as some pawn in some power struggle in some alien empire far away. อันนั้นคือเหตุผลที่ฉันมาอยู่ที่นี่กับพวกเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยนะ John Cena, so why can't you take me back? What if I promise not to say anything? แล้วทำไมแกถึงพาฉันกลับไปไม่ได้ถ้าเกิดฉันสัญญาว่าฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น Amicus, I would take you back if I could. I realize now that would have been the better option, but I can't. จริงๆเนี่ยฉันพาแกกลับไปได้นะแต่จริงๆเนี่ยฉันนึกจริงๆเนี่ยฉันมีอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งมันดีกว่ามากๆแต่ว่าฉันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ John Cena, why not? ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ Amicus, first of all, the ship might be damaged beyond repair. Secondly, there isn't enough power to get back. Earth was on the outer reaches of how far I could travel. I need the rest to return home. อย่างแรกเลยเนี่ยยานลำนี้เนี่ยมันพังจนกว่าที่มันจะสามารถซ่อมได้อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่ามันจะไม่มีพลังงานพอที่จะกลับไปที่โลกแล้วกลับไปที่ดาวของฉัน I managed to stop myself from telling the wolf that all of this is his fault and shouldn't be my problem at all. I managed to stop myself telling the wolf that all of this is my fault and shouldn't be my problem at all ฮะอ๋อจริงๆเนี่ยฉันเนี่ยก็บอกมันได้ว่าไอปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของฉันเลยมันเป็นปัญหาของแกอย่างเดียว John Cena, well, can we get more power when we get to your home, then go back to Earth? แล้วถ้าเกิดไปที่บ้านของแกก่อนเพื่อที่จะไปเติมเชื้อเพลิงแล้วก็กลับไปที่โลกล่ะ Amicus, no, it's a type of power that the parents produce. We're not able to harness it, yet. ไม่ได้มันเป็นพลังงานที่พวก parent เท่านั้นเนี่ยที่สามารถสร้างได้ซึ่งพวกเราเดี๋ยวตอนนี้ยังทำไม่ได้ John Cena, so get more from them, from wherever you got the power in the first place. อย่างนั้นก็ไปเอามาสิไปเอามาจากแหล่งที่แกไปเอามาตั้งแต่ต้นเนี่ย Amicus leans his head against the headrest. Amicus พิงพนักนะฮะ Amicus, our parents authorizes and distributes it, and for whatever reason,
They stopped supplying it when we lost our emperor. เอ่อ parent ของพวกเราเนี่ยได้แจกจ่ายพลังงานตัวนี้นะครับไปให้ทุกๆคนฮะแต่ก็หยุดแจกจ่ายไปหลังจากที่เราได้สูญเสียอาณาจักรI feel myself growing more and more frustrated. ตอนนี้ฉันรู้สึกแบบโอ้แบบ frustrated อะแบบไม่รู้จะทำยังไงดี John Cena, then how the hell are you using it now? แล้วแกเอามาใช้ได้ไงเนี่ย A moment of silence goes by. แล้วทุกอย่างก็เงียบครับ Amicus, this was my father's ship. Only the emperor has constant access to the technology. I borrowed it to get to you. ยานลำนี้เนี่ยเป็นของคุณพ่อของฉันมันเฉพาะกษัตริย์เท่านั้นน่ะที่สามารถใช้งานเทคโนโลยีพวกนี้ได้น่ะฉันก็แค่ไปยืมมันมาเพื่อที่จะไปหาแกฉันก็จ้องไปที่มันครับผม John Cena, you mean stole it? You know, you're pretty dishonest for someone who says they never lie. แกหมายถึงว่าแกขโมยมางั้นเหรอแกรู้ไหมว่าการโกหกเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับคนที่บอกคนอื่นว่าไม่เคยโกหกนะ Another soft, rumbling growl from him. มีเสียงขู่คำรามอยู่ในคอเบาๆครับ Amicus, times are desperate. เวลามันน้อย John Cena, ask your dad to take me back, then. อย่างนั้นก็ไปขอให้พ่อไปส่งฉันสิ Amicus, if you didn't gather from earlier, he's dead. So no one has access to it right now, I'm just using up what was left. ถ้าเกิดแกตั้งใจฟังแล้วก็พ่อของฉันน่ะตายไปแล้วฉันแค่ใช้ในส่วนที่มันยังเหลืออยู่ในยานเท่านั้นเอ I ง stare at Amicus for a while, words failing me. ฉันจ้องมองไปที่อามิคัสก่อนที่จะเงียบไปครับ Amicus, listen, I didn't want to do all those things I did to you. I'm protecting us both. ฟังนะฉันเนี่ยไม่อยากจะทำในที่ฉันไม่อยากจะทำในสิ่งที่เกิดขึ้นกับแกเลยฉันแค่พยายามที่จะปกป้องเราทั้งสองคน I laugh. ฉันหัวเราะ John Cena, oh, really? อ๋องั้นเหรอ Amicus, yes. I was planning to bring you to the palace to live a good life and forget your old one. Then when you started asking those questions I realized your intelligence is much higher than I thought it would be. Then Com thought you might attack me, I made mistakes. ใช่ฉันวางแผนว่าจะพาเธอไปอยู่ที่วังของฉันแล้วก็ใช้ชีวิตที่ดีนะฮะ good life แล้วก็ลืมชีวิตเก่าๆของแกไปซะwhen you started talk ask those question แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยแกก็เริ่มที่จะถามคำถามฉันทำให้ฉันรู้ว่าแกเนี่ยฉลาดกว่าที่คิดนะฮะแล้วคอมเนี่ยก็เตือนฉันว่าแกเนี่ยอาจจะทำร้ายฉันได้และฉันก็พลาดนะฮะก็คือโดนเราตีอยู่ดีครับผม Amicus lets out another huge sigh and slumps in the seat, looking away. อามิคัสเนี่ยถอนหายใจอีกครั้งนะครับผมก่อนที่จะเบนหน้าหนีไป Several minutes go by in silence, both of us staring out into the eerie blue. Eerie blue เราทั้งสองคนนะก็จ้องมองออกไปนอกหน้าต่างมองไอ้ฝุ่นสีฟ้านั่นนะ John Cena, so what now? What are your plans? แล้วตอนนี้เนี่ยจะทำไงต่อ Amicus is the one to laugh this time. อามิคัสก็หัวเราะขึ้นมาครับ Amicus, get out of these bonds, if you'd let me. ก็แก้มัดฉันไง I look at him incredulously. ฉันมองเขม่งไปที่มันนะ Amicus sighs. อามิคัสถอนหายใจครับ Amicus, listen, you have no idea how to handle this ship. I can at least run diagnostics to see what we can do about this. ฟังนะแกเนี่ยไม่รู้หรอกว่าจะใช้งานยานนี้ยังไงเนี่ยอย่างน้อยฉันก็สามารถที่จะเช็คว่ายานนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะ John Cena, what's to stop you from knocking me out again? แล้วฉันก็แค่พยายามที่จะหยุดแกไม่ให้ทำให้ฉันสลบอีกรอบนึงนะ Amicus, if you don't attack me or hit me with the nervo again, then I won't have to.
ถ้าเกิดแกไม่ทำร้ายฉันหรือว่าช็อตฉันด้วยไอ้นูโวเนี่ยฉันก็ไม่ทำหรอก I look to my left armrest and pick up the little taser device. ฉันมองไปที่เอ่อแขนด้านซ้ายนะฮะก่อนที่จะหยิบไอ้เครื่องช็อตขึ้นมาครับผ John ม Cena, อันเนี้ย this. นะ Amicus eyes it uneasily. อเมริคัสมองแปลกๆครับ Amicus, yeah. ใช่แล้ว John Cena, how can I trust you after everything that's happened? เอ่อฉันจะแน่ใจได้ไงว่าแกจะไม่ทำอีก Amicus, I give you my word. ฉันสัญญา I frown. ฉันกรอกตาน่าจะเป็นกรอกตาหรือฟราวเนี่ย John Cena, and you could go back on it just as easily. แล้วแกก็จะกลับไปนั่งได้อย่างนั้นนะ Amicus, I would never do that. I don't make promises lightly, John Cena. ฉันไม่เขาเรียกว่าอะไรฉันไม่สัญญากับใครง่ายๆหรอกนะจอห์นซีนา Amicus is so indignant that I actually believe him. ฮิมิคัสเนี่ยทำหน้าเข้มขรึมนะครับเพื่อที่จะทำให้ฉันเนี่ยมั่นใจเชื่อมั่นนะมั่นใจ Or he's just a really good actor. หรือว่าไอ้นี่มันก็แค่เป็นนักแสดง Either way, I'm going to have to let him go at some point, especially if we really can't get back to Earth. ถึงแม้ยังไงฉันก็ต้องปล่อยมันออกอยู่ดีนะฮะโดยเฉพาะถ้าฉันก็ไม่สามารถกลับไปที่โลกได้อยู่แล้ว So I make my decision. เพราะฉะนั้นฉันก็เลยตัดสินใจ John Cena, if I let you go, you have to find a way to get me back to Earth. ถ้าเกิดฉันปล่อยแกแล้วก็แกจะต้องหาวิธีส่งฉันกลับไปที่บ้านนะกลับไปที่ Amicus โลก thinks for a moment. อเมริคัสติงอเมริคัสคิดสักพักหนึ่งครับ Amicus, I can do that if I become emperor. ฉันทำได้ถ้าเกิดฉันเป็นราชานะ John Cena, and how long will that take? แล้วมันใช้เวลานานเท่าไหร่ Amicus shrugs. อเมริคัสยักไหล่ฮะ Amicus, a few months if all goes well. With your help it could be even faster. You're very clever. More intelligent than some wolves I know, even. ก็น่าจะไม่กี่เดือนนะเพราะถ้าเกิดแกมาช่วยฉันแล้วก็คงจะเร็วขึ้น เพราะว่าแกเนี่ยฉลาดมากฉลาดกว่าหมาป่าบางตัวที่ฉันรู้ซะอีกนะ John Cena, months. My parents are probably freaking out by now. School starts in a few weeks. เป็นเดือนเลยเหรอพ่อแม่ฉันเนี่ยคงเป็นห่วงแย่เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยก็จะเริ่มไปอีกไม่อีกกี่อาทิตย์ข้างหน้า All of these things seem so distant now. ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะเริ่มห่างไกลไปเรื่อยๆครับ Amicus frowns. อเมริคัสกรอกลูกตา Amicus, I'm sorry, but I can't do anything. I need to be an emperor to even talk to the parents. ฉันต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าฉันเนี่ยต้องเป็นกษัตริย์เพื่อที่จะพูดเข้าไปพูดกับ the parents นะ I think, but again I don't have many options. แต่ก็กลับมาคิดอีกรอบหนึ่งดูเหมือนว่าฉันก็ไม่มีทางเลือกทางอื่นนะ I look Amicus in the eye. ฉันมองไปที่ในตาของอ m มิคัส John Cena, you promise? แกสัญญานะ Amicus, you have my word. เชื่อฉันได้เลย For a moment I sit there, contemplating. ฉันนั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งครับ Then I sit up straight. แล้วฉันก็นั่งขึ้น John นั่งตรง Cena, all right, stand up. ๆโอเคได้งั้นลุกขึ้นมา Amicus perks up then hops to his bound feet, almost falling over. อ m มิคัสเนี่ยก็กระโดดลุกขึ้นมาครับเกือบหัวทิ่มฮะ I'm sure to place the nervo close by behind me, just in case. ฉันมั่นใจว่าต้องเอาไอ้โนโวเนี่ยวางไว้ใกล้ๆฉันฮะเผื่อว่าจะต้องใช้งาน A มัน few ครับผม minutes later and the wolf is free. หลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับไอ้เจ้าหมานี่ก็เป็นอิสระครับผม We both regard each other wearily for a few moments before Amicus finally sighs. เราสองคนก็ยืนมองกันเองสักครู่หนึ่งฮะ Amicus, listen, I have no reason to incapacitate you now that you know everything, but if it makes you feel better you can hang on to the nervo until we get to Adestra. ฟังนะฉันก็คงไม่มีเหตุผลยังไม่มีเหตุผลอะไรที่จะขังแกไว้อีกรอบนะถ้าเกิดแกอยากจะเก็บไอ้ตัวเนอร์โวอันนั้นไว้
แล้วก็เก็บเอาไว้ได้จนเราจะไปถึงอ d ด s ตรานะ Amicus, that a fair exchange? นั่นโอเคไหม I look back at the little device. ฉันมองกลับไปที่ไอ้เครื่องเล็กๆอันนั้น While I have little reason to trust Amicus, the wolf has virtually no reason to trust me. ในขณะที่ฉันก็ไม่มีเอ่อ น่ารัก น่ารักนะฮะขอบคุณสำหรับการตัวเด็กเข้ามาครับในขณะที่ฉันมีเหตุผลอันน้อยนิดนะที่จะเชื่ออามิคัสนะครับแต่ว่าไอหมานั่นเนี่ยคงไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อฉันนะครับ I consider it, then shake my head. ฉันคิดมันสักพักหนึ่งก่อนที่จะสายหัวครับ John Cena, can we put it away somewhere? I'd rather just not be thinking about it. อย่างนั้นก็ขอวางไว้สักที่หนึ่งได้ไหมฉันขี้เกียจจะใช้มันแล้วเลย Amicus looks at me in surprise, then rubs his stomach where I jabbed him. อามิคัสมองฉันอย่างตกใจฮะก่อนที่จะถูไปที่ท้องตรงที่มันโดนฉันช็อตนะฮะ Amicus, okay, yeah, that sounds like a deal to me. โอเคได้ดูเหมือนว่าเราจะตกลงกันแล้วนะ Amicus holds out a paw and I look down at the thick, black pads on his fingers and palm before picking up the nervo and handing it to him carefully. ก็คือเราก็ค่อยๆเราก็คืนไอตัวเนโวนั้นนะครับไปให้กับอาร์มิคัสเหมือนเดิมนะครับ For a moment I imagine him immediately turning the thing around and jabbing it into my face, but instead he turns and walks toward the back of the ship. ฉันนึกว่าในขณะที่คืนนะก็นึกว่าจะโดนไอ้เจ้าอาร์มิคัสเอาไอ้เครื่องช็อตเนี่ยแทงเข้าไปที่หน้าฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันรับเสร็จมันก็จะเดินกลับไปที่ท้ายยานนะครับ I notice his stance is slightly bow-legged and he adjusts himself a few times. Slightly bow-legged and he adjusts himself a few times ดูเหมือนว่าเจ้าอาร์มิคัสจะขยับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ That makes me feel a little guilty about fighting dirty earlier. มันทำให้ฉันรู้สึกที่จะรู้สึกผิดนะฮะที่มัดมันเอาไว้นะฮะก็คือเหมือนแบบสะบัดแขนสะบัดขาที่มันถูกมัดเอาไว้นะครับ But only a little. แต่ก็รู้สึกผิดนิดนึงนะฮะผิดนิดนึง On his way he sweeps up his cape in one fluid motion before wrapping it around his shoulders. ตัวอามิคัสเองก็ค่อยๆเอาผ้าคลุมขึ้นมาใส่ Then he moves to the back wall and, sticking out a paw, he presses a panel and a small portion of the wall slides back, revealing another smaller room. แล้วก็ตอนนั้นฮะก็มีตัวอามิคัสก็ขยับแผงไปมาฮะทำให้เห็นว่ามีห้องเล็กๆอยู่อีกห้องหนึ่ง From ครับ where I am I can see what looks like a little cot and various cupboards. จากตรงที่ยืนฮะทำให้เห็นว่าเหมือนแบบเป็นห้องที่มีตู้เล็กๆนะครับผม He opens one of these and places the nervo inside before shutting it. เขาเปิดมันออกฮะแล้วก็เอาเนอร์โวฮะเก็บไว้ข้างในครับ He comes back out and notices me staring. เขากลับมาฮะแล้วก็เห็นฉันกำลังจ้องมองอยู่ครับผม Amicus, that's my quarters. It's where I sleep. If you, need to urinate or, whatever else you do, there's a toilet in there. ก็ห้องนั้นเนี่ยเป็นที่เป็นห้องนอนของฉันน่ะถ้าเกิดแกต้องการจะฉี่แล้วก็เข้าไปในห้องนั้นได้นะ John Cena, I'm fine for now. ฉันต้องยังโอเคอยู่ I feel my stomach gurgle, something that it's been doing for a while now. ฉันรู้สึกว่าท้องร้องนิดหน่อยแล้วฮะ John Cena, I am a little hungry, though. ฉันเริ่มหิวนิดหน่อยแล้วนะจะไปแล้วนะครับนอนหลับฝันดีครับผมเดี๋ยวไม่มาดูย้อนหลังกันได้ฮะคืนนี้คิดว่าจะยาวๆหน่อยนะครับ Amicus raises a brow. อามิคัสยักคิ้วขึ้นฮะ raises a brow. Amicus, you want to try it again? อยากจะลองอีกครั้งไหมล่ะหมายถึงว่าไอ้ก้อนโกโก้ละลายนั่นนะ John Cena, sure. ชั่วได้เลย It's not the worst food I've ever had. มันก็ไม่ได้เป็นอาหารที่แย่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยลองมา The earthy smell translates into the taste, but there's a strange hint of sweetness to it, like chocolate and that makes it a little more palatable.
มันก็มีกลิ่นดินฮะ earthly smell มีกลิ่นดินแล้วก็มีความหวานเหมือนกับช็อกโกแลตฮะอย่างนั้นก็พอกินได้ I can at least swallow it down without gagging, so that's good, I guess. อย่างน้อยก็สามารถกลืนได้นะครับ Amicus has his own cup, though he's paying more attention to the panels than to his food. Amicus ก็มีอีกถ้วยหนึ่งนะครับผมนั่งกินของตัวเอง Amicus, ฮะ I may have been exaggerating a bit earlier. Damage appears to be minimal. We're actually lucky that you didn't lock onto something worse like a pit. There was one very near that star. ตอนนี้ยานก็น่าจะไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะอย่างน้อยก็โชคดีนะครับผมที่แกน่ะไม่ได้ไปจิ้มอะไรที่คล้ายๆหลุมที่อยู่ข้างๆดาวนั้นน่ะ John Cena, a pit? หลุมกันเหรอ Amicus shrugs, waving his hand in the air, as if brushing my question aside. อามิคัสยักไหลแล้วก็ทำมือโบกๆปัดๆไปฮะเพื่อที่แบบไม่ต้องไปสนใจไอ้คำถามนั้น Amicus, a very strong gravitational singularity that sucks everything up around it. น่าจะหมายถึงแบ็คโฮนั่นเลยมันเป็นแรงดึงดูดขนาดใหญ่นะผมที่ดูดทุกอย่างเข้าไปข้างใน John Cena, like a black hole? like a black hole เป็นแบ็คโฮจริงๆด้วยครับ Amicus, black hole? black hole black hole แปลแสดงว่าไอพิษนั่นของอามิคัสไม่ได้เรียกว่า black hole ฮะJohn Cena, like, its gravity is so powerful that even light gets pulled into it. That's why they're black. มีอะไรสตรีมถึงกี่โมงเหรอครับก็มีอันนี้คิดว่าน่าจะสตรีมถึงประมาณสัก5 ทุ่มครึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะจริงๆอยากจะให้มันไปถึงไอ้ดาวมันไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนว่ามันจะไปถึงดาวมันนั่นเหมือนแรงดึงดูดมหาศาลนะที่แม้กระทั่งดูดแม้กระทั่งแสงเข้าไปในตัวมันครับมันก็เลยเป็นสีดำ Amicus looks at me in surprise. Amicus มองไปฉันแล้วก็รู้สึกประหลาดใจฮะ Amicus, oh, you know what that is? Guess I should stop being surprised, honestly. โอ้แกรู้ว่ามันคืออะไรงั้นเหรอถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยฉันก็คงจะต้องหยุดประหลาดใจซะบ้างนั่นเนี่ยนะ Amicus, you humans really are something. You basically uplifted yourselves. โอ้ไอพวกมนุษย์อย่างนายเนี่ยพัฒนามาได้ด้วยตัวเองนั่นเนี่ยนะ I shrug. ฉันยักไหล John Cena, we touched on it in my astronomy 101 class. 101 I don't know much about them. พวกเราก็แค่เรียนเกี่ยวกับอวกาศเบื้องต้นนะ Astronomy 101 class เราจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับมันมากหรอก Amicus, but the fact that your species found out about them in the first place, anyway. แต่อย่างน้อยสายพันธุ์ของนั้นก็ค้นพบมันนั่นเนี่ย Amicus presses a button before suddenly the hum of the ship comes back to life. Amicus กดปุ่มหนึ่งครับแล้วก็มีเสียงฮัมครับก่อนที่ยานจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งครับผม Computer, systems back online. ระบบกลับมาใช้งานอีกครั้ง Amicus, and และ Amicus pulls the lever and suddenly the blue disappears and the windows are filled with warping stars again. Amicus ดึงคันโยกอันนั้นอีกครั้งครับก่อนที่จะสีฟ้าๆนั้นจะหายไปแล้วก็เต็มไปด้วยดาวอีกครั้ง I immediately look away, feeling the chocolate mud start to work its way up my throat. ฉันมองไปรอบๆอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะรู้สึกว่าไอโคลนช็อกโกแลตนั่นนะจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะแบบไหลย้อนขึ้นมาจากคอฮะ Amicus, we were actually almost to Ad Astra when you took control. พวกเราเนี่ยเกือบจะถึงอ d ดสตราแล้วตอนที่แกน่ะควบคุมมันนะโหแสดงว่าไอตอนที่พุ่งออกมาจากดาวนั้นน่ะคือพุ่งมาทีเดียวเกือบถึงดาวเลย Amicus rubs the side of his neck, wincing as he stretches it out.
อเมคัสเนี่ยลูบไปที่คอฮะเหมือนแบบกำลังยืดเส้นฮะ Amicus, should be there fairly soon. เราน่าจะถึงเร็วๆนี้ John Cena, what is this? แล้วนี่อะไร I wave my hand at the window, not looking. ฉันกำลังโบกมือไปที่หน้าต่างฮะ Amicus, the bending light. It's the stretch drive. Basically space is being shortened ahead of us. อ๋อมันคือเครื่อง stretch drive มันจะทำให้เดินทางได้เร็วขึ้น Amicus puts his paws close together in front of himself. Amicus puts his paw close together Amicus ประกบมือไปข้างหน้าเขาครับ Amicus, and stretched out behind us. แล้วก็ดึงมันไว้ข้างหลังพวกเรา Amicus stretches his paws out wide. แล้วก็ Amicus ก็ทำมือเขาเรียกว่าอะไรพอ out wide แบบกลางมือออกฮะ Amicus, I don't really know how it works. Only the parents can build this kind of tech and it's the only way I could get to Earth, or anywhere outside our star system, really. จริงๆฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันทำงานยังไงพวกเรา The Parents เนี่ยเป็นคนสร้างมันขึ้นมาแล้วก็มันก็เป็นวิธีเดียวที่ฉันจะมาถึงโลกหรือว่าพวกระบบสุริยะที่อยู่ข้างนอกที่อยู่ดาวที่อยู่ข้างนอกสุริยะของเรา Amicus, they even figured out a way to make time stand still around us when we travel, otherwise why too much time would have passed back home. มันก็เป็นเหมือนแบบมันจะช่วยย่นระยะในการเดินทางครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ใช้เวลานานมากในการที่จะเดินทางจากบ้านนะครับ I'm starting to get a picture of how powerful these parents actually are, beings capable of warping space and time to their will. ฉันเริ่มคิดแล้วครับว่าไอ้พวก The Parents พวกนี้เนี่ยอาจจะต้องชาญฉลาดแค่ไหนที่จะสามารถผลิตไอ้เครื่องวาร์ปพวกนี้ได้ John Cena, so, how much more time? แล้วเราจะต้องใช้เวลานานอีกแค่ไหน Computer, arriving at Stella Vita. เรามาถึงระบบสุริยะวิต้าแล้ว And just like that the stars become still again. ตอนนี้พวกดาวก็กลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่งครับผม Amicus grins. Amicus green น่าจะเป็นประมาณไหนแบบมองไปข้างหน้าอ๋อ Amicus, welcome to Adestra, John Cena. ขอต้อนรับสู่ Adestra John Cena I look out the window and see a large, green, and blue sphere shimmer below me. ฉันมองไปข้างนอกครับเห็นสีเขียวฟ้านะครับผม shimmer ก็คือแบบระยับอยู่ข้างล่างฉัน Beyond it there's another globe, this one chalky and gray. แล้วก็ข้างๆมันก็มีอีกดาวอีกดวงหนึ่งครับผมเป็นสีออกช็อกๆเทาๆนะฮะ A smaller and even brighter orb floats further to the right, its color almost pure white. แล้วก็มีอันนึงนะครับผมที่ลอยอยู่รอบฮะเป็นสีออกขาวๆครับ Amicus ผม points at the more Earth-like sphere. Amicus Amicus ชี้ไปที่ดาวที่คล้ายๆโลกครับผม Amicus, that specifically is Adestra, the planet to the left is Anchorus. There aren't many people there aside from miners. The smallest is Torque, another moon. ดาวตัวนั้นน่ะคือ Adestra แล้วก็ด้านซ้ายของมันน่ะคือ Anchorus มันไม่ค่อยมีคนอยู่นะมันเป็นสำหรับพวกคนเหมืองแล้วก็ดาวเล็กๆอันนั้นน่ะคือ Torque เป็นดวงจันทร์นะ Another moon เหรอแสดงว่าไอ้ Anchorus น่าจะเป็นพระจันทร์อีกดวงหนึ่งใช่ไหมพระจันทร์2 ดวงเหรอ Amicus, I know you live on a planet, so Adestra might seem a bit small to you. ฉันรู้ว่าแกอาศัยอยู่ที่ดาวดวงนั้น Adestral น่ะอาจจะเล็กกว่าดาวที่แกอยู่นะ I press a hand to the window and notice that it's ice cold. ฉันเอามือไปจับที่หน้าต่างแล้วก็รู้สึกว่ามันเย็นมาก John Cena, looks pretty big from here. ๆมันก็ใหญ่อยู่นะมองจากที่นี่นะ Amicus leans over the console and starts touching at the screen.
อามิคัสเริ่มเอียงตัวไปข้างหน้าฮะก่อนที่จะกดปุ่มต่างๆครับผม Computer, re-entry sequence engaged. เตรียมตัวเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ Amicus, go ahead and put your safety straps on. Re-entry is never comfortable in smaller ships. โอเคกลับไปนั่งที่ได้แล้วรัดเข็มขัดไว้นะการเข้าสู่บรรยากาศเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับพวกยานเล็กๆเนี่ยนะ I hurriedly do as he says, sitting down and trying to figure out the seat belt. โอเคฉันก็ทำตามที่มันบอกครับแล้วก็พยายามหาว่าเข็มขัดมันอยู่ตรงไหน Eventually, Amicus has to come over and help, showing me how the strap just feeds into a slot. อามิคัสก็เข้ามาช่วยนะรัดเข็มขัดให้นะครับผม This automatically pulls the straps tightly across my waist and chest. เข็มขัดก็ดึงอัตโนมัตินะฮะ As Amicus gets in his own seat, we start to curve around to the darker side of Adestra. ในขณะที่อเดสตรานั่งนะครับผมยานก็เริ่มเข้าสู่ส่วนที่ด้านมืดของอเดสตรานะครับโอ้มาถึงดาวแล้วจริง Every now and then there's a bit of a downward tug on my stomach, sort of like when the passenger jet I was in was landing in Rome. ตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆนะฮะเกิดขึ้นในกระเพาะครับจะรู้สึกเหมือนตอนที่เครื่องบินกำลังจอดที่กรุงโรม I had imagined that things would rattle around, along with a bunch of fire and heat like in a Hollywood movie. แล้วก็มีไฟลุกขึ้นไปทั่วครับผมขึ้นไปทั่วยานนะเหมือนกับในหนังฮอลลีวูด Instead, there's only a rumbling sound that accompanies a gentle vibration through the seat. แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนแค่มีแต่แรงสั่นสะเทือนรอบๆที่นั่งครับ There isn't any fire, but I do start to see blue flashes on the otherwise black windows. มันไม่ได้มีแสงไฟขนาดนั้นครับแต่จะเห็นเพียงแค่แสงแฟลชสีฟ้ารอบๆหน้าต่างสีดำ I look over at Amicus and see that he's got his eyes closed, looking relaxed. ฉันมองไปที่อามิคัสเห็นเขากำลังหลับตาแล้วก็ดูผ่อนคลาย John Cena, The wolf opens his eyes and smiles gently at me. เจ้าหมานั่นมองกลับมาที่ฉันแล้วก็ยิ้มเบาๆครับ Amicus, don't worry. This is all normal. ไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นปกติปกติจริงเหรอวะ I realize how nervous I must look, so I nod and lean my head back in the seat. ฉันรู้ว่าฉันเนี่ยเครียดขนาดไหนฮะฉันก็เลยพยักหน้าก่อนที่จะกลับไปพิงพนักครับผม The electric blue flashes stop after a while and then I feel one final downward pull on my body before the rumbling fades out. แสงไฟสีฟ้าฮะกระพริบก่อนที่มันจะหยุดไปนะครับผมแล้วฉันก็รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรbefore rumbling fade out ก็คือแบบเริ่มที่จะหายสั่นใช่ไหมเพราะว่าก่อนนั้นนี่คือแบบสั่นตอนที่ลงจอ We sit in complete silence and darkness for a moment before I hear Amicus moving next to me. I sit in complete silence and darkness for a moment before I hear Amicus move next to me ฉันนั่งอยู่นิ่งๆอยู่ในความมืดก่อนที่จะได้ยินเสียงอามิคัสเนี่ยเดินอยู่ข้างๆฉันครับ Amicus, okay, we're in the hangar right now. Just follow me into the palace. โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดแล้วตามฉันมา Amicus gets up, but the ship stays dark. อามิคัสลุกขึ้นแต่ว่าในยานเนี่ยมันมืดมาก So does the hangar. เราอยู่ที่ลานจอดแล้วงั้นเหรอ John Cena, okay, why aren't there any lights? โอเคแล้วทำไมมันไม่มีแสงนะ Amicus, everyone's probably asleep. I don't want to wake them up. ทุกคนอาจจะนอนหมดแล้วแหละฉันไม่อยากจะปลุกพวกเขาขึ้นมานะ I get the feeling that he just doesn't want anyone to catch us, but I don't say anything. ฉันคิดว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะให้พวกเราโดนจับซะมากกว่าแต่ว่าฉันก็ไม่ได้พูดอะไร I fiddle with my seat belt, unable to get it undone until I feel Amicus lean over me, breathing in my ear as his large paw covers mine, pressing something that releases the strap.
ฉันพยายามที่จะปลดเข็มขัดฮะแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับจนอามิคัสเนี่ยมาช่วยปลดเข็มขัดให้ฉันฮะลมหายใจเนี่ยหายใจผ่านใบหูครับผมแล้วก็อุ้มมือเขาก็กดตุ่ม I กด stand เข็ม up, ขัด feeling around blindly as I hold onto the seat, only barely able to make out the red bristles of the headrest in front of me. I'm holding up the seat only the bear able to make out red bristles ฉันค่อยๆยืนขึ้นครับผมแล้วก็จับไปตามเก้าอี้ฮะแบบว่าแบบคลำทางไปครับผม I reach out a hand. ฉันเอามือคลำไปข้างหน้า John Cena, hey. Hey Amicus's rough paw pads envelop my hand. อามิคัสจับมือของฉันไว้ครับผม Amicus, what's wrong? มีอะไรเหรอ John Cena, I can't see anything. ฉันมองไม่เห็นนะ Amicus, oh. Can you not see in low light? แกไม่เห็นแสงในที่แสงน้อยใช่ไหม Amicus starts pulling me along before I hear a soft beep, then a whooshing sound. อามิคัสดึงฉันก่อนที่ฉันจะได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บ John Cena, not really. ก็มองไม่เห็นเท่า Another ไหร่นะ sound catches my attention, crickets. แล้วก็มีเสียงอย่างอื่นที่ฉันได้ยินเสียงเหมือนจักรจั่น They have crickets here too. ที่นี่มีจักรจั่นด้วยเหรอ At the same time I'm hit by a wall of humid warmth, almost like walking into a sauna. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฉันก็เดินไปชนกับกำแพงชื้นๆอุ่นๆฮะเหมือนกับอยู่ในห้องซาวน่าครับ Amicus puts a paw against my chest. อามิคัสวางมือไว้ที่หน้าอกของฉันนะ Amicus, wait a second. เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Then I hear a soft thud followed by a grunt. ฉันได้ยินเสียงเบาๆตามด้วยเสียงในลำคอครับ John Cena, hello. Hello Amicus, lean down. จะจับอันนี้ไว้ My eyes have adjusted a bit more to the dark and I'm barely able to make out what I think are paws reaching up toward me. ตาของฉันค่อยๆปรับตามแสงในความมืดแต่ก็ยังมองไม่เห็นนะครับผมฉันคิดว่าฉันกำลังจับมือจับอุ้มตีนจับมืออะไรอ I ยู่ crouch down and Amicus grabs me under the arms before pulling me clumsily off the deck of the ship. ฉันพยายามเดินตามอามิคัสนะฮะที่ดึงฉันไปนะครับ My face mashes up against his furry chest before I'm set down on my feet. ฉันเดินชนไอ้ขนหน้าอกของเขา furries ก่อนที่จะล้มลงไปนั่งฮะ Amicus, all right, so we're just going to go straight to my room. โอเคเดี๋ยว Try not to make too much noise. โอเคเราจะไปที่ห้องของฉันนะพยายามอย่าให้มีเสียงเยอะล่ะ I start to nod, but Amicus is already pulling me along. ฉันพยักหน้านะฮะก่อนที่จะอามิคัสเนี่ยจะดึงฉันไปค The รับผม humidity presses down on me like a physical force and I start to worry that I might actually have trouble surviving on this moon. ความชื้นที่เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบมันหายใจลำบากครับเหมือนกับฉันจะใช้ชีวิตบนดาวตรงพระจันทร์ตรงนี้เนี่ยลำบากมาก John Cena, it's really hot. มันร้อนมากเลยเนี่ย Amicus, things will cool off once we're inside. ถ้าเกิดเราถึงข้างในแล้วมันจะเย็นลงเนี่ย I can hear him panting heavily as we move through the hangar. ฉันได้ยินเสียงเขาหายใจดังมากตอนที่เรากำลังเดินออกจากลานจอด I still can't see much, just angular shapes in the darkness, but finally I see some light ahead along with some cold air. ฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะแต่เห็นว่ามี angular shape เหมือนแบบมีรูปทรงเหลี่ยมๆอยู่ในความมืดฮะแล้วก็รู้สึกถึงไอเย็นนะ We ฮะ turn a corner and I have to blink against how bright it suddenly becomes. พวกเราเดิน turn a corner คือแบบเดินเลี้ยวไปอีกมุมหนึ่งฮะ how bright it suddenly become แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็คือสว่าง I look around at the pillars and marble floor,
the bright lights above me, and what looks like a garden complete with statues extending out through the archways. ฉันมองไปรอบๆฮะเห็นเสาหินอ่อนนะครับผมแล้วก็แสงต่างๆที่ส่องมาจากด้านบนนะฮะแล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยมีสวนแล้วก็มีรูปปั้นอยู่ตรงสวนตรงนั้นครับผม Well, at least I know Amicus wasn't lying about living in a palace. อย่างน้อยก็ฉันก็แน่ใจว่าอามิคัสไม่ได้โกหกเรื่องอาศัยอยู่ในราชวังครับผม Amicus, what do you think? คิดว่าเป็นไงล่ะ John Cena, wow, I mean, it looks really cool, really expensive. ว่ามันแจ๋วไปเลยดูแพงมาก I don't know if that last part was such a great compliment, but Amicus seems happy. ๆฉันไม่รู้ว่าส่วนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นคำชมหรือเปล่านะแต่ดูเหมือนว่าอามิคัสเนี่ยจะดีใจนะครับผม Amicus, thanks. It's going to be your home for a while, so I'm glad you like it. ก็ขอบคุณนะแต่ที่นี่ก็จะเป็นบ้านของนายไปสักพักนึงแหละหวังว่านายจะชอบมัน Amicus adjusts his cape, fanning it out a little. อามิคัสขยับผ้าคลุมนิดหน่อยครับผม Amicus, this is only a small portion of the palace, of course. I'll show you around later, but for now I want to go to my room and dry out a little. อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของปราสาทนะฮะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปทัวร์ทีหลังนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหม to room and dry out for a little Amicus, I must look like a mess right now. The humidity doesn't do my fur any favors. ตอนนี้ฉันก็คงจะแบบเผลอเปื้อนไปแล้วแหละไอความชื้นมันไม่ค่อยดีสำหรับขนฉันเท่าไหร่ I can tell Amicus is genuinely embarrassed, even if he's trying to joke, so I put a hand up to my hair. ฉันรู้ว่าตัวอามิคัสเนี่ยก็เขินอายนิดหน่อยฮะแต่ก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นเรื่องตลกเนี่ยฉันก็เอามือไปถูๆผมนะฮะ John Cena, I have a little less to worry about, but I'm sure my hair is pretty crazy right now. ฉันฉันก็รู้สึกว่าฉันก็คงไม่ค่อยมีอะไรจะต้องน่ากังวลนะแต่ก็ที่รู้ก็คือว่าผมก็คงจะยุ่งเหยิงไม่น้อย Amicus, true. That patch of fur really is something, though. ก็ใช่นะไอขนตรงนั้นน่ะมันก็น่าจะยุ่งพอสมควรนะ The wolf reaches out and touches my hair, rubbing it between the pads on his fingers. เจ้าหมาป่านั่นฮะก็ยื่นมือเอามาถูผมครับผม We've made physical contact several times over the last day, but this is the first time that it really feels friendly. พวกเราเนี่ยได้มี physical contact เหมือนแบบจริงๆแล้วเหมือนแบบมันเป็นการสู้กันฮะแต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่เป็นการที่สัมผัสกันแล้วรู้สึกเป็นมิตรนะฮะ We stand there for a moment, just long enough for things to get awkward. พวกเรายืนตรงนั้นไปสักพักจนรู้สึกแปลกๆนะครับ Amicus pulls his hand back suddenly, as if realizing what he's doing. อามิคัสดึงมือกลับไปครับเพราะว่าเขาเพิ่งรู้ตัวนะครับว่าทำอะไรอยู่ครับผม Amicus, he's saved from having to think of something to say as we both hear footsteps coming up the hall to our right. อามิคัสเงียบครับเพราะว่าได้ยินเสียงใครสักคนนะกำลังเดินมาทางพวกเรานะครับผม Amicus, shit. Oh shit John Cena, what? อะไรเหรอ Amicus, hide and be quiet. ไปแอบแล้วก็เงียบๆไว้ Amicus whispers loudly at me and suddenly pushes me hard back the way we came. อามิคัสกระซิบ whisper loudly กระซิบดังๆฮะกระซิบเป็นกระซิบดังๆวะอามิคัสกระซิบเราดังๆครับก่อนที่จะผลักฉันไปตามทางที่เราผ่านมาครับผม I stumble before scrambling around the corner. ฉันก็โซเซฮะไปที่มุม The footsteps get louder as I stand up and press my back against the wall, listening. เสียงเท้าเดินนะดังขึ้นไปเรื่อยๆครับผม Amicus. Amicus I jump, the person almost shouting Amicus's name.
ฉันตกใจฮะแล้วก็คนนั้นเนี่ยตะโกนเสียงชื่อของอ m มิคัสขึ้นมาครับผม Amicus, Cassius. อ๋อแคชเชียสเหรอ Amicus's deeper voice responds, sounding cool and collected. อ m มิคัสทำเสียงให้เป็นปกติที่สุดนะครับ Cassius, where the hell have you been? อ m มิคัสไปไหนมาเนี่ยเฮ้ย His voice is higher pitched and a little more articulate than Amicus's. เสียงอ m มิคัสเนี่ยดังกว่าไม่ใช่เสียงแคชเชียสเนี่ยใช่ไหมเสียงดังแหลมกว่าอ m มิคัสครับผ I ม start to look around the corner, then hesitate, then I do it anyway, wanting to see who this person is. ฉันพยายามค่อยๆมองเข้าไปดูฮะดูว่าเสียงเจ้าของเสียงนั้นเนี่ยเป็นใครกัน Luckily, แน่ Amicus has moved further down the room so that I'm slightly behind this Cassius guy. อย่างน้อยก็โชคดีครับที่อามิคัสเนี่ยพาตัวแคชเชียสเนี่ยเดินไปไกลๆครับทำให้ฉันเนี่ยเห็นว่าอามิคัสเนี่ยเป็นยังไง I see a white wolf, quite a bit smaller compared to Amicus, but no less intimidating, maybe even more so. ฉันเห็นหมาป่าสีขาวครับตัวเล็กกว่าอามิคัสพอสมควรนะครับผม I can tell by his demeanor that he's probably not a fun person to be around. จากที่ดูเนี่ยทำให้รู้เลยว่าคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่จะสามารถที่จะเล่นด้วยได้ครับ Amicus, I was out hunting. Is something wrong? ฉันแค่ออกไปข้างนอกนะมีอะไรเหรอ Cassius, hunting. For 2 days. Is that a joke? ไปล่างั้นเหรอ2 วันนะโคตลกไปแล้ว Amicus, was it that long? นานขนาดนั้นเหรอ Cassius, yes. You were supposed to make a speech in Lux yesterday. How many times did we remind you of it? ใช่สิแกเนี่ยจะต้องมาให้กล่าวสุนทรพจน์ในลักซ์เมื่อวานนะฉันจะต้องบอกแกสักกี่ครั้งเนี่ย Cassius suddenly takes a deep breath. แคชเชียสหายใจลึก Cassius, really, Amicus, you seem to expect everyone to cover up your mistakes. I can't comprehend how you could have forgotten. จริงสิอ m มิคัสแกเนี่ยจะต้องให้คนมาดูแลแกตลอดเลยหรือไงฮะฉันจะช่วยเหลือแกแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะ Amicus, I lost track of time. ฉันก็แค่หลงลืมเวลานิดหน่อยนะ Cassius, that's not an excuse. How do you expect to become emperor if you act this way? นั่นไม่ใช่คำnot an excuse นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างนะใช่ไหมนั่นไม่ใช่คำขอโทษนั่นไม่ใช่ข้ออ้างจะทำตัวอย่างนี้จะเป็นกษัตริย์ไม่ได้นะ Amicus growls. because ทำเสียงขู่ฮะ Amicus, don't even pretend, Cass. You're probably happy I missed it. อย่าทำตัวอย่างนั้นไปเลยแคสแกชอบไม่ใช่เหรอที่ฉันเป็นอย่างนี้น่ะมันเป็นตัวน้องชายแน่นอนเลยฮะแคชเชส Cassius, that's ridiculous. Amicus, I only want what's best for the empire. จะบ้าเลยเหรออ m มิคัสฉันแค่ต้องการที่จะฉันต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอาณาจักรของเรา Amicus opens his mouth, then shuts it suddenly. อ m มิคัสอ้าปากแล้วก็ปิดปากไปครับหุบปากแล้วปิดเหมือนแบบ Amicus, พยายามจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ I'm not ไม่พู doing ดดี this กว่า tonight. I'm tired and I want to go to bed. ฉันไม่อยากจะพูดถึงมันตอนนี้ฉันเหนื่อยแล้วก็อยากกลับไปนอน Cassius quietly regards Amicus for a moment, then shakes his head. อ m มิคัสเงียบไปสักพักหนึ่งครับผมก่อนที่จะสายหัว Cassius, well, Virginia went in your stead, so you have her to thank when she returns. เวอร์จิเนียเนี่ยพูดกับสุนทรพจน์แทนนายนะหวังว่านายจะไปขอบคุณเธอซะหน่อยนะ Amicus, she's better at that sort of thing anyway. เธอก็รับบทนี้ดีอยู่แล้วนี่นะ Cassius, the point was to show Lux that the next possible emperor stands in solidarity with them.
Sending your sister is not a good look. จุดประสงค์ของลักซ์เนี่ยก็เพื่อที่จะแสดงว่าใครเป็นกษัตริย์เป็นคนต่อไปนะซึ่งมันไม่ดีเลยที่จะให้น้องสาวของเธอเนี่ยรับหน้าที่แทนนะ Amicus, well, walking around in undergarments doesn't look good either. You think that's how an emperor should behave? แล้วการที่เดินอยู่เดินไปเรื่องไงเดินไปทั่วแล้วก็ใส่แค่กางเกงในตัวเดียวเนี่ยมันดูดีหรือไงฮะสำหรับกษัตริย์นะ Cassius, no one's awake, Amicus. Don't be such a pup. มันไม่มีใครตื่นหรอกนะตอนนี้ฮะอามิคัสอย่าทำเป็นลูกหมาไปซะหน่อยเลย Amicus, I'm just saying you look really small without your armor. Now that is not a good look for an emperor. ฉันแค่อยากจะบอกว่าแกเนี่ยดูเล็กไปเลยนะที่ถ้าเกิดแกไม่ได้ใส่เสื้อนะมันไม่ค่อยดีสำหรับกษัตริย์นะมันดูไม่ดีเลย Cassius, excuse me. ขอโทษนะ Amicus, what? I only want what's best for the empire and a little runt like you definitely isn't. ไอ้เชี่ยนี่เป็นย้อนอามิคัสมันโคตรยอกย้อนเลยฉันก็แค่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอาณาจักรนะไม่ใช่ใครที่จะทำตัวอย่างแกนะ They stare at each other for a long time and though I have no idea what's going on, I can almost see the electricity arcing between them. ไอ้สองคนนั้นเนี่ยยืนจ้องมองกันอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยฉันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆเนี่ยฉันเหมือนมองเห็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยพุ่งออกมาระหว่างสองคนนั้นเหมือนแบบมันมีสปาร์คสายฟ้าแบบจี๊ดๆกันนะ Finally, Cassius turns on his heel and stalks away, tail swishing furiously. และในที่สุดแคชเชียสนะฮะก็หันหลังแล้วก็เดินไปครับผมพร้อมที่แล้วก็หางเนี่ยก็คือปัดแกว่งไว้ด้วยความเกรี้ยวกราดนะฮะ Cassius, good night, Amicus. ราตรีสวัสดิ์อามิคัส Amicus stands there for a moment, still puffed out a little before he finally deflates. อามิคัสยืนมองตรงนั้นอยู่สักพักก่อนที่จะรีเฟรชเหมือนแบบเหี่ยวลงแบบถอนหายใจฟีบลง Amicus, damn it. โถเอ้ย I stand quietly around the corner, waiting for Amicus to call me back. ฉันยืนเงียบๆอยู่ตรงมุมตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะรออามิคัสเรียกมาหาครับ When he doesn't, I whisper at him. แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะไม่เรียกครับก็เลยฉันก็เลยผิวปากเรียกครับผม John Cena, Amicus. อามิคัส His ears prick up and he turns to me. หูกระดิกครับก่อนที่จะหันมาหาเรา Amicus, hey, come on. We should go before anyone else decides to show up. โอเครีบไปกันดีกว่าก่อนที่ทุกคนจะมากันหมดฮะ John Cena, okay. โอเค I can tell by the way the wolf walks, his ears slightly down, his tail almost dragging, that he's not in a good mood. ฉันสามารถบอกได้เลยนะครับว่าจากลักษณะที่ไอหมาป่าตัวนั้นเดินเนี่ยหูลู่ครับแล้วหางเนี่ยตกลงไปอยู่ที่พื้นครับบอกเลยว่าเขาอารมณ์ไม่ดีแน่ๆเลยครับผม John Cena, you alright? เฮ้ยแกโอเคเปล่า Amicus, yeah, I'm fine. My brother just knows how to irritate me, and I shouldn't have said that to him. ใช่ฉันโอเคแต่น้องชายฉันเนี่ยรู้วิธีที่จะทำให้ฉันหงุดหงิดยังไงแล้วฉันก็ไม่น่าจะพูดอย่างนั้นกลับไปหาเขาน่าจะพูดว่าไอ้เรื่องกษัตริย์ Emperor อะไรนั่นแหละนะฮะ We quietly walk through the marble halls, the echoing of our footsteps the only sound. พวกเราเดินเงียบๆกลับไปตามโถงทางเดินหินอ่อนฮะเสียงสะท้อนเนี่ยก็มีแต่เสียงเท้าจากเราครับผม John Cena, is he not supposed to see me? เขาไม่ควรที่จะเห็นฉันใช่ไหม Amicus, I just need to think of the right way to introduce you. Now isn't the best time. ฉันแค่กำลังคิดว่าจะแนะนำเธอยังไงแต่มันไม่ใช่เวลานี้ John Cena, is he the one that challenged you for the throne? เขาเป็นคนที่ท้าทายแกเกี่ยวกับ
บัลลังก์ใช่ไหมล่ะ Amicus is quiet for a moment before heaving a huge sigh. อามิคัสเงียบไปสักพักก่อนที่จะถอนหายใจครับ Amicus, yes, and he's really starting to turn my life upside down because of it. Sometimes I think he just sees this all as a game. ใช่เขานั่นแหละแล้วก็เขาเกือบทำให้ชีวิตของฉันเนี่ยกลับตาลปัดเขาแค่มองทุกอย่างเนี่ยเป็นแค่เกมการแข่งขันแค่นั้นแหละ We come to a stop at what looks like a door. พวกเรามาหยุดยืนอยู่ที่อะไรสักอย่างที่คล้ายๆประตูฮะ It's completely smooth though, made of what also looks like marble. มันดูเรียบแล้วก็ทำจากหินอ่อนฮะ Amicus doesn't make any move to open it. อามิคัสยืนนิ่งๆแล้วก็ดูเหมือนจะไม่พยายามที่จะเปิดมันฮะ Amicus, and you know, he never seemed concerned for me and my duties until after he made his challenge. That's what bothers me the most, knowing that it's all an act. รู้ไหมว่าเขาเนี่ยไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนั้นจนเขาเนี่ยได้มาchallengeฉันรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดน่ะมันเป็นแค่การแสดง John Cena, I guess you are not really close with him, then. อย่างนั้นฉันคิดว่าแกก็คงไม่ค่อยสนิทกับเขาน่ะสิใช่ไหม Amicus, not since we were pups, no. ไม่แม้กระทั่งตอนเรายังเด็ก A disturbing thought suddenly hits me. การตอบของเขาเนี่ยก็มาโดนใจฉัน John Cena, well, you know in Earth's ancient Rome, the place where you guys uplifted, people would kill each other over the throne, like a lot. Does that happen here? รู้ไหมว่าเมื่อก่อนบนโลกนะที่กรุงโรมนะผู้คนต่างเข็นฆ่ากันเองเพื่อที่จะครองบัลลังก์ที่นี่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า Amicus frowns. อามิคัสมองกรอกตาครับผม Amicus, I suppose it's happened in the past, but that was a long time ago. Besides, Cassius would never do something like that. ที่นี่ก็เคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะแต่ฉันคิดว่าแคชเชียสเนี่ยไม่เคยที่จะทำอย่างนั้นทำไมมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนจูเลียสซีซ่าเลยวะเหมือนบทจูเลียสซีซ่าอย่างไงไม่รู้วะ Amicus sticks out his paw and presses it to a black square on the wall. Amicus stick his paw and press the black square อ๋อโอเคAmicusยื่นมือออกไปครับผมแล้วก็ไปกดบนแป้นสีดำๆสี่เหลี่ยมบนกำแพงครับ The door slides open without a sound. ประตูเปิดแบบไม่มีเสียงเลยครับผม I feel a rush of cool air come out of the room and Amicus lets out a happy sigh as he steps inside. ฉันรู้สึกเหมือนมีแอร์เย็นๆครับผมพุ่งผ่านออกมาครับแล้วก็ Amicus ก็ให้ฉันเนี่ยเข้าไปข้างในครับผม Amicus, that's much better. My dad's advisor keeps the climate way too hot in the rest of the palace. นี่มันรู้สึกดีมากเลยรู้สึกว่าผู้ช่วยคุณพ่อฉันเนี่ยทำให้สภาพอากาศร้อนที่อื่นแบบร้อนที่อื่นแต่ตรงนี้เย็นไม่กันเถอะ I follow the wolf inside and look around. ฉันตามหมาป่านั่นเข้าไปแล้วก็มองไป Aside รอบ from a few quirks, the room looks like it could have come straight out of any luxury hotel on earth. บรรยากาศรอบๆเนี่ยทำให้รู้สึกเหมือนแบบอยู่ในโรงแรมที่หรูที่สุดในโลกฮะ Amicus sits heavily on the bed, making it squeak. Amicus นั่งลงบนเตียงครับผมมันทำให้มีเสียงคุยกันแบบแอดนะฮะ He starts to strip off his clothing. Amicus เริ่มถอดเสื้อผ้าครับผม Amicus, toilet and bath are in there. ห้องน้ำแล้วก็ที่อาบน้ำอยู่ในนั้นน่ะ He nods ahead at another door across from the bed. เขาพยักหน้าชี้ไปทางประตูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเตียงครับ Then he jabs a thumb back at the large curtain. Then he jab a thumb back at the large curtain แล้วเขาก็ชี้กลับไปที่ผ้าม่านขนาดใหญ่ครับผม Amicus,
that's the balcony if you want to get some air, though I don't know why you would in this weather. แล้วก็ระเบียงอันนั้นเนี่ยระเบียงอยู่ทางนั้นนะถ้าเกิดต้องการที่จะสูดอากาศหน่อยนะแต่ก็ร้อนขนาดนี้แกคงไม่ต้องการสินะ Then he points at the couch. แล้วก็เขาก็ชี้ไปที่โซฟาครับผม Amicus, and that can be where you sleep, if that's all right with you. I've known other aliens to prefer the floor, though. แล้วก็ตรงนั้นแกก็สามารถนอนตรงนั้นได้นะถ้าเกิดต้องการนะถ้าที่ฉันรู้เนี่ยส่วนใหญ่เอเลี่ยนเนี่ยชอบนอนบนพื้นใช่ไหม John Cena, the couch is fine. โซฟานั้นก็โอเคอยู่นะ I walk over to the red sofa, sizing it up. ฉันเดินไปที่โซฟาสีแดงแล้วก็ลองดูขนาดฮะ sizing แบบวัดขนาด It's more than big enough, but as I pick up the little black pillow I notice it's covered in fur. มันใหญ่พอนะครับผมแล้วก็ฉันลองขยับหมอนสีดำดูแล้วฉันก็เพิ่งรู้ว่ามันเรียกว่าไงถูกห่อด้วยขนนะฮะ I inconspicuously pick some of it off before a light blanket smacks into the back of my head. I inconspicuously picking some back of my head ฉันเหมือนแบบตีหมอนใช่ไหมตีหมอนเพื่อที่จะนอนฮะ Amicus, haha. There you go. Is that all okay? ตามนั้นแหละโอเคใช่ไหม John Cena, yeah, this is good. เนี่ยอันนี้ดีไปเลย I hope the blanket will be enough to keep off the cold that seems to be wafting down from the ceiling. ฉันหวังว่าผ้าห่มมันจะดีพอที่จะทนกับความหนาวของค่ำคืนนี้นะ Amicus, good. Like I said earlier, I'll show you the rest of the palace tomorrow. We'll get some real food too. เยี่ยมไปเลยอย่างที่ฉันบอกนะเดี๋ยวฉันจะพาทัวร์รอบพาเลสพรุ่งนี้เช้าแล้วก็อาหารเยี่ยมด้วย Amicus sprawls back on the bed, not bothering to draw up any blankets, his eyes closed. Amicus ก็ทิ้งตัวลงนอนบนเตียงฮะแล้วก็ไม่ใส่ใจแม้กระทั่งจะเอาผ้าห่มมาห่มครับผมสรุปว่ามึงได้อาบน้ำกันไหมวะเนี่ย I actually want real food now, but I don't say anything and instead lay down, the sofa a bit harder than I'd expected. จริงๆเนี่ยฉันอยากจะกินข้าวอีกสักหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้บ่นอะไรนะฮะก่อนที่จะทิ้งตัวลงไปนอนบนโซฟาฮะซึ่งมันแข็งกว่าที่คิด Good support, I guess. ก็อย่างน้อยก็แข็งแรง As I'm settling in, I think Amicus has already fallen asleep, but that's when he speaks again. ตอนที่ฉันกำลังจัดทุกอย่างเข้าที่ครับฉันคิดว่าAmicusเนี่ยหลับไปแล้วซะอีกก่อนที่เขาจะพูดอะไรขึ้นมาครับ Amicus, and thanks, John Cena. แล้วก็ขอบคุณนะจอห์นซีนา I don't know what he's thanking me for. ฉันไม่รู้ว่าเขาขอบคุณฉันเรื่องอะไร For not killing him on the ship. สำหรับที่จะไม่ฆ่าเขาบนยานอย่างนั้นน่ะเหรอ For agreeing to help him become emperor. หรือว่าขอบคุณที่ช่วยเขาจะเป็นกษัตริย์ For the way I took this shitty sofa and flimsy blanket without complaint. หรือว่าขอบคุณสำหรับที่นอนบนโซฟานี้แล้วก็ห่มกับห่มผ้าห่มตัวที่ไม่ได้บ่นอะไร I'm not sure, so all I say is. ฉันไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ฉันตอบกลับไปว่า John Cena, sure. แน่นอนเลยเรื่องอะไร Then ไม่ I รู้ hear แต่ the แน่นอนไว้ wolf ก่อน snoring softly and the lights suddenly dim down until they're off. ฉันได้ยินเสียงหมาป่านั้นนอนกรนนะฮะและ the light suddenly went แล้วก็แสงไฟก็ค่อยๆสลัวลงครับผมแม่งปิดไฟอัตโนมัติด้วย I lay there a while, though I'm not sure for how long. ฉันนอนอยู่สักพักไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ In ฮะ fact, time seems to have lost all meaning since I was abducted. แต่รู้สึกว่าเวลาเนี่ยไม่ค่อยมีผล
กับฉันเท่าไหร่หลังจากที่ฉันถูกลักพาตัวมา Amicus's brother said it had been 2 days, but didn't Amicus say that time freezes when traveling in the stretch drive? เอ่อน้องชายของอามิคัสเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยหายไป2 วันแต่อามิคัสไม่ได้บอกหรือว่าเวลาเนี่ยมันถูกหยุดตอนที่เราใช้ stress drive นะ Had we really spent that much time idling around? เราใช้เวลานานขนาดนั้นตอนอยู่นิ่งๆเลยเหรอ I need to stop thinking about everything that doesn't make sense, because that's basically everything. เอ่อสงสัยฉันจะต้องหยุดคิดอะไรไปมากกว่านี้แหละเพราะว่ามันก็มีอะไรให้คิดอยู่แค่นั้นนั่นแหละ I just need to help this wolf so I can get the hell back home. ฉันแค่ต้องการที่จะช่วยไอหมาตัวนี้แล้วเพื่อที่จะกลับบ้าน Then I can pick apart everything I've been through all I want. แล้วฉันก็จะได้ทำทุกอย่างที่ฉันต้องกา For ร now I just need to help things move along as smoothly as possible. ฉันแค่ต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างง่ายเท่าที่จะทำได้ With that thought in my head, and with the soft sounds of Amicus's gentle snoring, I'm lulled into a light and troubled sleep. เอ่อหลังจากทุกอย่างเป็นไปตามนั้นนะฮะพร้อมกับเสียงกรนเบาๆของอามิคัสนะครับผมก็ทำให้เราก็หลับเบาๆนะครับผม The dream I have is strange. ฝันที่ฝันของฉันรู้สึกแปลก I'm in a black void of some kind, and despite the emptiness, I have some sort of purpose. ๆฉันอยู่ในความมืดนะครับผมแล้วก็ว่างเปล่าแต่ดูเหมือนว่าฉันจะมีหน้าที่อะไรสักอย่าง I don't know what that is, but I'm being driven towards it. ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับแต่ว่าฉันถูกดึงดูดไปหามันนะ It's ฮะ not a good dream, it's a borderline nightmare. มันไม่ใช่เป็นฝันที่ดีมันเป็นเป็นความเป็นฝันร้าย The นะฮะ empty void isn't the scary part, though. ความว่างเปล่าไม่ใช่ส่วนที่น่ากลัว It's ครับ the feeling that I'm being watched by someone, or แต่มัน something. มันเป็นความรู้สึกที่ถูกจ้องมองด้วยบางอย่างหรือบางสิ่ง It's the feeling that I have no say in where I'm going. มันเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้ว่าฉันกำลังไปไหน No choice at all. มันไม่มีทางเลือก I'm very curious about you. ฉันรู้สึกสงสัยในตัวแก What? What อะไรนะ I'm limited in what I can ask, but I'll start with this. ฉันถูกจำกัดว่าฉันจะถามอะไรได้บ้าง ฉันเลยเลือกที่จะเริ่มต้นด้วยอันนี้ What is death to you? ความตายของแกคืออะไร ความตายคือ infinity คือความไม่สิ้นสุดหรือว่า oblivion oblivion คือความทรมานใช่ไหมน่าจะเป็น Infinity เราตอบเป็น infinity ครับ Very infinity and interesting. beyond น่าสนใจนี่ Sometime just before I fully wake up, I hear something moving around behind me, followed by a mumbled voice, then a soft padding sound that fades out after a few moments. ก่อนที่ฉันจะตื่นขึ้นนะฉันได้ยินเสียง mumbling แบบบ่นอะไรสักอย่างหนึงครับผมแล้วก็เสียงเดินไปรอบๆฮะก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบไปครั I บ wonder if one of my flatmates just arrived and looked into my room for some reason. ฉันหวังว่ามันจะเป็นเสียงของเพื่อนร่วมห้องฮะเดินเข้ามาในห้อง As I shift around, I frown at how weirdly firm the bed I'm laying on is. ฉันก็พลิกตัวไปรอบๆฮะเพื่อที่จะดูว่าเตียงเนี่ยนุ่มขนาดไหน My ครับผ bed ม was softer than this when I got into it, and where are the sheets? เตียงเนี่ยแข็งกว่าที่คิดนะครับผมแล้วผ้าปูนี่หายไปไหนเนี่ย I open my eyes and see a red, velvety surface in front of me. ฉันตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นพื้นสีแดงที่อยู่ข้างหน้าฉันฮะสรุปว่ามันทั้งหมดไม่ใช่ความฝันนะครับผม Then I turn over and see an unfamiliar ceiling with a gold square pattern above me. แล้วฉันก็ตื่นขึ้นมาเห็นเพดานฮะสีทอง Oh yeah. อ๋อใช่ I look over toward the bed where I expect to see Amicus,
but it's empty. ฉันตื่นขึ้นมาฮะหวังว่าอามิคัสจะนอนอยู่ที่เตียงตรงนั้นแต่ว่ามันว่างเปล่าครับผม I stare again at the ceiling for a while, letting the sudden realization that I'm still here wash over me. ฉันมองไปรอบๆฮะแล้วก็รู้ตัวดีครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ที่ไหนนะครับผม I go over everything that happened yesterday, the last shred of hope that I'd been dreaming fading from my mind. ฉันมาคิดอีกครั้งอีกครั้ง ได้กลับมานั่งคิดนะฮะว่าสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับผมมันที่ฝันรวมถึงความฝันด้วยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้ I น look over at Amicus's bed again, wondering if he'd gone into the bathroom. เอ่อฉันมองไปที่เตียงของอเมริกัสอีกครั้งนะฮะแล้วก็คิดว่าเขาเองน่าจะไปห้องน้ำ I นะฮะ listen for a while, but I don't hear anything coming from the door across from the bed. ฉันพยายามฟังนะฮะแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรผ่านมาจากประตูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของเตียง There's a muffled sound of what I assume are birds chirping coming from behind the curtain. ฉันได้ยินเสียงแทรกผ่านม่านเข้ามาฮะคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงนกนะครับผม Slowly, I slide off the sofa, feeling the cold marble against my bare feet as I do. ฉันค่อยๆขยับตัวออกจากโซฟานะฮะเดินไปตามพื้นหินอ่อนเย็นๆนะครับผม I shiver and decide to bring the blanket with me, wrapping it around my shoulders. ฉันตัวสั่นนิดๆนะฮะก็เลยเอาผ้าห่มมาคลุมเอาไว้ที่หัวไหล่ค I รับ shuffle around the sofa and move to the side of the large curtain to pull it back just slightly. ฉันเดินอ้อมไปตามโซฟาฮะแล้วก็ไปที่ผ้าม่านนะฮะก่อนที่จะดึงมันออกครับผม The air that comes through is fresh and immediately reminds me of camping by a lake during summer camp. เสียงอากาศไม่ใช่เสียงอากาศนะฮะแล้วก็ลมสดชื่นนะฮะ fresh ทำให้นึกถึงตอนที่ไปแคมปิ้งตอนหน้าร้อนนะฮะแคมปิ้งริมชายหาดตอนหน้าร้อน That would make sense because ahead of me is what looks like a massive body of water that seems to come right up to the edge of the balcony. บรรยากาศเนี่ยทำให้นึกถึงผืนน้ำขนาดใหญ่นะที่อยู่ข้างหน้าของระเบียง It's นะครับ warm, but not nearly as humid as it was last night. มันอุ่นแต่ก็ไม่ได้ชื้นเหมือนเมื่อคืนนะฮะ Pink and orange light paints the clouds on the horizon, and for a moment I take in the sight. สีชมพูและสีส้มนะฮะได้ระบายเต็มไปทั่วท้องฟ้านะครับผม The hills and mountains to either side of the lake are covered in lush, green trees. หุบเขารอบข้างนะฮะถูกละเลงไปด้วยสีเขียวของต้นไม้ครับผม So is the little island a ways out to my left. แล้วก็มีเกาะอยู่ไกลๆทางด้านซ้ายมือ In the distance, on the other side of the lake is what looks like a city of some kind. แล้วก็ไกลๆนะครับผมน่าจะเป็นเมืองนะฮะมองอยู่ตรงไกลๆสาย It's ตา hard to tell how big it is since it's a good ways away, but from what I can tell the buildings are massive, and the smaller structures that taper off to the side seem to stretch far off behind them. บ้านเมืองก็เต็มไปด้วยตึกราบ้านช่องฮะใหญ่เล็กต่างๆกัน Dim ครับ lights ผม from windows glitter in the distance and I wonder if that city is full of wolves like Amicus and Cassius. มีแสงเล็กๆฮะลอดออกมาจากหน้าต่างที่มองเห็นไกลๆฮะทำให้นึกถึงว่าผู้คนที่นั่นเนี่ยก็จะเป็นหมาป่าคล้ายๆกับไมคัสกับแคชเชียสหรือเปล่า Despite my situation, I kind of want to go see it. ตามเหตุการณ์นี้ฉันก็เลยอยากจะไปดูด้วยตาของตัวเองครับผม As I watch, I see a small, dark oval shape descend down toward the city, blinking blue and red lights. พอยืนดูไปเรื่อยครับผมก็เห็นสีดำรูปไข่ฮะออกมาจากไกลๆครับผมแล้วก็แสงสว่างระยิบระยับเป็นสีน้ำเงินและสีแดงครับผม I have to smile and shake my head a little. ฉันยิ้มแล้วก็ใส่หัวเบาๆครับผม I still want to go back to Earth, but this is undeniably amazing. ฉันก็อยากกลับบ้านนะแต่ว่าสิ่งที่เห็นอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดไปเลย
I let the curtain slide shut finally and turned back to the room. ฉันปิดผ้าม่านลงฮะแล้วก็กลับเข้าไปในห้องครับผม So where did that big wolf go to? แล้วไอ้หมาป่ายักษ์นั่นมันหายไปไหน He could have at least told me before he ran off. เขาน่าจะบอกฉันก่อนที่จะไปไหนนะ Computer, good morning, John Cena. อรุณสวัสดิ์จอห์นซีนา I jump as the computer voice crackles overhead. ฉันสะดุ้งฮะกระโดดตกใจกับเสียงคอมพิวเตอร์ที่ดังออกมาจากข้างบนหัวครับผม I clutch my chest, breathing hard as the voice continues. ฉันหายใจรัวๆฮะก่อนที่เสียงนั้นจะพูดต่อครับผม Computer, Amicus has a message for you. อามิคัสมีข้อความถึงคุณน่ะ There's a pause, then. หยุดไปสักพักแล้ว Amicus, hey, John Cena. I'm going to my morning meditation. It's in a room just down the hall and I'll be back in approximately an hour. Why don't you take the time to get familiar with the room? เฮ้ยจอห์นซีนาฉันไปนั่งสมาธิตอนเช้าน่ะซึ่งมันอยู่ห้องตรงข้าม in the room just down the hall มันอยู่ห้องตรงด้านล่างนะเดี๋ยวฉันจะกลับมาในอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะทำไมไม่ใช้เวลานี้ลองสำรวจไปรอบๆห้องไปก่อนล่ะ There's a pause, then. แล้วมันก็หยุดไปสักพัก Amicus, are you still recording? Com. แกบันทึกอยู่ใช่ไหมคอม Computer, yes. To end recording, say end of message. ถ้าเกิดอยากจะหยุดบันทึกแล้วก็พูดว่าหยุดบันทึก end of message Amicus, oh, see you soon, John Cena. End message, is it still? โอเคเดี๋ยวเจอกันนะจอห์นซีนาหยุดบันทึกหยุดข้อความมันยัง Computer, to end recording, say end of message. เพื่อหยุดบันทึกพูดว่าหยุดบันทึก Amicus, my gods, end of message. โอ้พระเจ้าหยุดบันทึก I hear Amicus starting to curse again before the message cuts off. ฉันได้ยินเสียงอาร์มิคัสบ่นฮะก่อนที่จะการบันทึกเนี่ยถูกตัดไปครับผม I look around the room a bit, noticing how little there is to get familiar with. ฉันมองไปรอบๆห้องฮะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่จะสำรวจพอสำรวจได้ I บ้าง could ครับ look ผม through the dresser, but I assume that's mostly filled with Amicus's things and I doubt he wants me to get familiar with those. ฉันเห็นตู้เสื้อผ้าฮะแต่ก็คิดว่าคงเต็มไปด้วยของอามิคัสครับซึ่งเขาคงไม่ชอบที่จะให้ฉันไปยุ่งอะไรของเขานะ I move across the room toward the bathroom door, standing in front of it for a moment before studying the black panel in the middle of it. ฉันเดินไปรอบๆฮะแล้วก็ไปที่ประตูห้องน้ำครับซึ่งข้างหน้ามันก็มีแผ่นดำๆอยู่ตรงกลางของมันนะ It's similar to what Amicus used to open the door in the hallway. มันดูคล้ายๆสิ่งที่อามิคัสเอาไว้เปิดประตูห้อง I reach out to try and push it and the moment my fingers brush against the surface, the door slides to the side so fast that I jump. ฉันลองที่จะเอามือไปดันมันครับซึ่งประตูก็เปิดเร็วมากเร็วจนฉันสะดุ้งนะฮะ The lights inside come on, slowly illuminating the interior. ไฟได้เปิดครับผมไฟค่อยๆเปิดแล้วก็ทำให้เห็นสภาพห้องข้างใน I ครับ poke my head inside, then quickly step in, imagining the sliding door suddenly closing and chopping my head off. ฉันมองเข้าไปข้างในครับผมแล้วก็รีบเดินเข้าไปข้างในก่อนที่จะเอ่อเรียกว่าอะไรมโนขึ้นไปมโนนะฮะว่าเดี๋ยวประตูมันก็จะตัดหัวเอานะฮะเพราะว่าประตูแม่งเปิดเร็วมากไงก็รู้เลยกลัวว่าประตูแม่งจะปิดเร็วตัดหัวหลุด It stays open until I'm halfway in the room, then it closes automatically. มันเปิดค้างไว้จนฉันยืนอยู่กลางห้องฮะแล้วมันก็ปิดอัตโนมั There's ติ a large sink to my left and an even larger mirror above it. มีซิงค์ขนาดใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายมือฮะแล้วก็มีกระจกบานเบลอด้วยครับผม In the corner, there's a marble-looking bench with a hole that I can only assume is the toilet. แล้วก็ตรงมุมนั้นก็มีหินอ่อนที่มีรูขนาดใหญ่ฮะคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็น
โถส้วมครับ Finally, across from that is a large bath and what I imagine to be the shower. แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมขนาดใหญ่ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นที่อาบน้ำ I ห้อง actually อาบน้ really need to pee, so I head over to the bench and do my business down the hole, hoping that it's not something like a laundry chute and I'm pissing on the servants below. ำ โอเคจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็อยากจะฉี่มากเลยฉันก็เลยรีบไปที่ตรงรูฮะตรงรูหินอ่อนตรงนั้นน่ะโดยหวังว่ามันเป็นที่สำหรับเอ่อเอาไว้ฉี่ไว้ขี้นะก็คือโถส้วมนั่นแหละนะฮะโดยหวังว่ามันคงไม่ใช่ช่องเอาไว้ทิ้งพวกเอ่เสื้อผ้าซักนะครับผมซึ่งมันก็จะไปโดนไอ้พวกเอ่อพนักงานซักล้างซักรีดอยู่ข้างล่างนั่นนะฮะ As soon as I start though, water begins to pour down the sides of the tube, leaving me pretty sure that it is indeed a toilet. นะฮะก็พอฉี่เสร็จนะครับผมก็มีน้ำไหลออกมาอย่างอัตโนมัตินะครับผมโอเคอย่างนั้นมันก็คอนเฟิร์มว่ามันคือโถส้วมนะฮะ I guess I should be more confident in assuming things about this place. จริงๆแล้วฉันก็น่าจะมั่นใจหน่อยนะว่าอะไรคืออะไรบ้างนะฮะ Everything is fairly similar to what I had on Earth. Everything ทุกๆอย่างเนี่ยดูคลับคล้ายคลับคลาเหมือนบนโลกเลยฮะ I walk over to the sink and push at the faucet, then I stick my hand under it and water starts pouring out. ฉันเดินเข้าไปที่ตรงฝักบัวฮะแล้วก็กดตรงแผ่นตรงนั้นก่อนที่จะมีน้ำไหลออกมา I'm tempted to take a drink, but then I notice the water is bubbly and soapy looking. ฉันพยายามที่จะลองดื่มน้ำฮะแต่รู้ตัวอีกทีคือน้ำเนี่ยมันเป็นฟองแล้วก็ดูเหมือนสบู่มาก Having nothing left to do in the bathroom, I turn back to the door and find the black square again. พอไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยจะเดินออกจากห้องน้ำครับแล้วก็เห็นไอ้แผ่นสีดำๆอีกครั้ง I reach for it, and just like before the door slides open. ฉันไปแตะมันแล้วก็ประตูก็เปิดเหมือนกับทุกครั้ง Cassius, if he thinks he's going to get away with it. ถ้ามันคิดว่าจะหนีพ้นแล้วก็ Cassius is facing away from me, his arms folded as his bushy white tail swishes from side to side. facing away from me ก็คือหันไปฝั่งตรงข้ามใช่ไหม Cassius มองไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็มือเนี่ยก็ float มันก็คือแบบเกาะเขาเรียกว่าอะไรนะกอดอกนะฮะก็กอดอกไว้ครับผมส่วนหางก็สะบัดไปมาครับผม I freeze up, staring at him wide-eyed. ฉันยืนอยู่นิ่งฮะแล้วก็มองเขาตาเบิ่งก I ว้างครั have บผม plenty of time to jump to the side, maybe hide in the shower area, but I just stand there like an idiot as the wolf turns around, almost in slow motion. ฉันมีเวลามากนะครับผมที่จะกระโดดหลบไปที่อาบน้ำฮะแต่ว่าฉันก็ยืนตัวแข็งแล้วก็ยืนมองไอ้เจ้าหมาป่าตัวนั้นนะฮะค่อยๆหันกลับมาแบบ slow motion ครับผม He freezes just like I did when he spots me standing in the doorway. เขาก็ยืนแข็งยืนแข็งเหมือนกับฉันที่จ้องเขาฮะอยู่ตรงประตู We stare at each other for a moment, for a very long moment. เราก็จ้องกันไปกันมาสักพักใหญ่ๆครับผม Then he screeches, making me jump back in shock. screeches เหรอ screeches แปลว่าอะไรวะก่อนที่ฉันจะกระโดดตกกระจาย screeches น่าจะกรี๊ดหรือว่าขวนวะ Cassius, oh gods. Oedipole. What is it? Oedipole แม่งเหมือนในตอนแรกที่อามิคัสเจอเราเลยไอOedipoleเนี่ยโอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย The wolf dodges back and forth, as if expecting me to try and run at him. as if expecting me to try นั่นแหละมาปาตัวนั้นกระโดดหลบหน้าหลังไปมาครับเหมือนกับว่าฉันเนี่ยจะกระโดดเข้าไปตะคุบมันฮะ Cassius, Cato. Help.
Come quick. เคโตเฮลคัมควิกใครก็ได้ช่วยที Finally, Cassius's little dance of terror ends with him sprinting to my left and out of the room. ในที่สุดแคชเชียสก็วิ่งออกจากห้องครับผม I stand there for a moment, listening to his screams fade down the echoing hallway while wondering if I should hide or something, maybe go back into the bathroom and try to lock it. ฉันยืนอยู่ตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็ได้ยินเสียงเขาวิ่งหนีออกไปตามทางเดินครับผมแล้วฉันก็เลยคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องหาวิธีแบบหาที่แอบหรือไม่ก็ล็อกประตูฮะ Instead, I hear more thudding, someone running up the hallway from the other end. แล้วแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยฉันก็ได้ยินเสียงใครสักคนเนี่ยวิ่งมาจากอีกฝั่งหนึ่งของโถงทางเดินครับผม Then Amicus comes running into the room, sliding to a stop in the middle of it. แล้วอมิคัสก็วิ่งโผล่มาในห้องฮะ He spins in a circle, then spots me and runs up to me. เขาวิ่งไปวงกลมฮะแล้วก็เจอฉันครับผม Amicus, what happened? เกิดอะไรขึ้น John Cena, Cassius came in and saw me. แคชเชียสเข้ามาแล้วก็เจอฉันน่ะ Amicus, you let him see you. แกให้มันเห็นแกใช่ไหม John Cena, Wano. He just came in. Where were you? ไม่เขามาเจอฉันน่ะแล้วไปไหนมาน่ะ Amicus, meditating. I left a message. Where did he go? ฉันไปทำสมาธิมันน่ะก็ฉันทิ้งข้อความไว้แล้วไงแล้วมันไปไหนแล้วน่ะ John Cena, Cassius. He just ran off. แคชเชียสนั่นหรอเขาวิ่งออกไปแล้วน่ะ Amicus, damn it. โถเอ้ย Amicus stands there, his tail thrashing back and forth. อมิคัสแต่ยืนอยู่ตรงนั้นฮะแล้วหางก็ตวัดไปมาครับ I ผม glare at him. ฉันมองไปที่เขา John Cena, if you hadn't just left me here, this wouldn't have happened. ถ้าเกิดแกไม่ปล่อยฉันอยู่คนเดียวแบบนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นหรอก Amicus, Cassius shouldn't have even come in here. แคชเชียสมันไม่น่าจะเข้ามาในนี้ด้วยซ้ Amicus turns away and starts pacing back and forth. ำอมิคัสเดินไปมาครับผม John Cena, what are you doing? แกกำลังทำอะไรนะ Amicus, SHH. เอส I'm thinking. ชูกำลังคิดอยู่ I bristle a little at being shushed, but I stay quiet, watching the wolf stalk back and forth. ฉันยืนนิ่งๆฮะแล้วก็ยืนดูหมาป่าเดินไปมาครับ Then I hear voices again, Cassius's along with another, deeper voice. ฉันได้ยินเสียงแคชเชียสเนี่ยกำลังเดินมากับอีกเสียงหนึ่งที่เสียงลึกกว่าก็คือเสียงเข้มกว่าฮะ Amicus turns to me. อมิคัสมองมาที่ฉัน Amicus, just be quiet for a moment as I try to explain things, understand? อยู่เงียบๆนะตอนที่ฉันพยายามที่จะอธิบายเนี่ย I glare at Amicus. ฉันมองไปที่อมิคัส His ears flatten and his expression becomes a bit more desperate. หูลู่ลงครับผมแล้วก็ลักษณะของอารมณ์เนี่ยก็คือแบบdesperate อะแบบไม่รู้จะทำอะไร desperate แบบวุ่นวายคิด Amicus, please. ขอร้องละ I still don't say anything, but give him a curt nod. ฉันไม่ได้พูดอะไรแต่ก็พยักหน้าให้ครับ Amicus reaches out toward my shoulder, then pauses and instead offers his paw to me. then pauses and instead offer his paw to me อมิคัสยื่นมือมาจับที่ไหล่ของฉันครับผม I take it and he gently pulls me from the bathroom to stand next to him in the middle of the room, facing the open doorway to the hall. I check it and he gently pull me โอเคเขาดึงตัวฉันไปไว้อยู่ที่จากห้องน้ำเนี่ยไปไว้ที่กลางห้องฮะหันหน้าออกจากห้องก็คือหันหน้าไปทางโถงทางเดินนั่นนะครับ Amicus fixes a confident smile on his face, though I can feel how tense he is next to me. อามิคัสพยายามที่จะยิ้มนะครับผมนะฮะฉันรู้เลยว่าเขาเนี่ยกำลังเครียดอย่างแน่นอน From around the corner comes Cassius, but he's hiding behind someone else, another wolf. จากมุมตรงนั้นครับผมแคชเชียสเนี่ยกำลังเดินเข้ามาครับแต่ก็ได้แอบอยู่ข้างหลัง
หมาป่าอีกตัวหนึ่งครับผม They both stop in the doorway as the larger wolf takes in both Amicus and I. ทั้งสองตัวเนี่ยเดินเข้ามาจากประตูนะครับผมแล้วก็มีหมาป่าตัวหนึ่งครับที่ตัวใหญ่กว่าอามิคัสเนี่ยเดินเข้ามาอีกครับ Cassius, Amicus. What are you doing with it? Step away. อามิคัสแกกำลังทำอะไรกับมันน่ะหลบไปเดี๋ยวนี้ Amicus gently places his paw around my shoulders, drawing me in against his bulk. อามิคัสเนี่ยค่อยๆวางมือลงที่หัวไหล่ของฉันนะฮะแล้วก็drew me against his bulk แล้วก็ค่อยๆดึงตัวฉันเนี่ยเข้ามาที่ตัวของเขาครับผม Cassius's eyes widen at that, though the wolf next to him seems to have no reaction. Cassius เนี่ยตาเบิ่งกว้างครับผมแต่ว่าหมาป่าที่ตามมาด้วยเนี่ยก็ไม่มีตอบสนองอะไรครับ Then again, that could just be because I can't see his eyes. นั่นก็เป็นเพราะว่าฉันไม่เห็นตาของเขายังไงล่ะมันใส่หมวกกันอยู่เนาะมันอาจจะตาอาจจะเบิ่งโพรงเหมือนกันกับ Cassius ก็ได้ครับผม Cassius, what are you doing, Amicus? แกกำลังทำอะไรอยู่น่ะ Amicus Amicus clears his throat. Amicus กระแอมครับผม Amicus, Cassius, Cato. Cassius Cato คือ He nods to each of them in จะบอก turn. ว่าไอหมูป่าหมาป่าตัวนี้มันคือ Cato เนี่ยเขาพยักหน้าฮะ not to each other then turn พยักหน้าแล้วก็ Amicus, this is my pet, John Cena. นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันจอห์นซีนา Cassius's mouth falls open. ปากของ Cassius เนี่ยปากค้างแล้ว Cassius ปากค้างครับผม The other wolf, Cato, seems to shift a bit at that. แล้วก็มาไปคนหนึ่งครับผม Cato ก็ดูเหมือนว่าจะอึ้งเหมือนพอสมควรฮะ Silence drags out. ทุกอย่างตกอยู่ในความสงบครับ Then Cato shifts again. แล้วก็ Cato ก็ขยับอีกครั้งหนึ่งครับ Cato, is this where you were the past 2 days, Amicus? หรือว่านี่คือเหตุผลที่แกหายไป2 วันเนี่ย Amicus Amicus's arm tightens a bit around my shoulders, drawing me in closer. Amicus จับไหล่ของฉันแน่นขึ้นครับแล้วก็ดึงตัวฉันเข้าไปหาเขาใกล้ Amicus, ขึ้น yes. ใช่แล้ว Cato, and that's where you took your father's ship? และนั่นก็เป็นเหตุผลที่แกเอายานของพ่อไปสินะ A slight pause. มีเขาเงียบไปสักพักนึงครับ Amicus, why yes. ใช่ Cassius gasps. Cassius gaps แบบกัดฟันกับ gaps Cassius, he can't do that. เขาทำอย่างนั้นไม่ได้นะ He glances at Cato. เขามองไปที่ Cato Cassius, can he? หรือว่าเขาทำได้นะ The bigger wolf is quiet, and even though I can't see his eyes, I get the feeling that he's watching me closely. หมาป่าตัวใหญ่นั้นเงียบครับถึงแม้ว่าฉันจะไม่เห็นตาของเขาแต่ฉันรู้เลยว่าเขากำลังจ้องมองมาที่ฉัน Cassius turns his glare back on Amicus. Cassius มองกลับไปที่ Amicus ครับผม Cassius, where did it come from? มันมาจากไหนนะ Amicus rubs my arm. Amicus ถูแขนฉันครับถูด้วยนะ Amicus, he came from far away. เขามาจากที่ไกลมาก Cato, is he a child? ๆเขาเป็นชายหรือเปล่า Amicus, yes. ใช่แล้ว Cassius, what? He can't just take someone else's child, can he? หมายความว่าไงนะเขาไม่สามารถเอาชายจากคนอื่นมาได้นี่หรือว่า Again Cassius looks at Cato. Cassius มองกลับไปที่ Cato อีกครั้งหนึ่งฮะ And once again, Cato is quiet, then he finally sighs. และอีกครั้งหนึ่งที่ Cato เงียบครับก่อนที่จะถอนหายใจครับ Cato, we will discuss this over breakfast, Amicus. Get dressed and bring the creature with you, as long as he's safe. and bring the creature with you เราจะคุยเรื่องนี้อีกครั้งหลังจากอาหารเช้า Amicus ไปแต่งตัวแล้วก็เอาไอสัตว์ประหลาดนั่นมาด้วยนะถ้าเกิดมันป
ปลอดภัยนะ Amicus, of course. แน่นอน Cato, then we will continue the conversation there. แล้วเราก็จะคุยกันอีกครั้งหลังจากตรงนั้น With that, Cato turns on his heel and walks out of the room, leaving Cassius to look after him with a gaping mouth. เคโตเดินออกจากห้องนั้นครับผมปล่อยให้แคชเชียสเนี่ยมองเขาเนี่ยเดินจากไปปล่อยให้ปากในอ้าค้างครับผม He turns back on us, snarling. เขามองกลับมาหาพวกเราแล้วก็ snoring แบบ ประมาณนั้นเหรอ Cassius, I don't know what you're planning with that thing, Amicus, but if I know you, it's going to be incredibly stupid. ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าแกเนี่ยคิดกำลังจะทำอะไรกับไอ้นั่นอะAmicus แต่ถ้าที่ฉันรู้แกเนี่ยแกจะต้องวางแผนอะไรบ้าๆอยู่แน่เลยใช่ไหมล่ะ He takes another second to look at me with unmistakable disgust. เขามองกลับมาที่ฉันก่อนมองแบบขยักขยงฮะ Mistakably disgust. Cassius, you could have at least obtained one that isn't quite so ugly, you know. แกน่าจะเอาใครมาสักคนที่ไม่น่าเกลียดขนาดนี้นะ Amicus, leave, Cassius. And don't think about snooping around in my room again, understood? ไปเลยแคชเชียสแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าจะเข้ามาในห้องฉันอีกเข้าใจไหม Cassius doesn't respond and simply walks away, looking over his shoulder just before he leaves. แคชเชียสไม่ตอบครับแต่ว่าเดินจากไปนะฮะแล้วก็มองกลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเดินจากไป Cassius, and expect to receive punishment from Cato for stealing father's ship. Absolutely outrageous. แล้วก็เตรียมตัวรับบทลงโทษจากแคโตได้เลยจากการที่ขโมยยานของคุณพ่อไปนะมันให้อภัยไม่ได้ I watch Cassius's tail swish out of sight behind the doorway. ฉันมองหางของแคชเชียสที่สะบัดออกไปจากประตูนั้นครับผม Amicus lets out a huge sigh and I feel his chest deflate against my shoulder. Amicus ถอนหายใจเฮือกใหญ่ครับผมฉันรู้สึกถึงว่าอกของเขาฟีบลงนะฮะ Amicus, damn it. โอ้โถเอ้ย I sigh as well. ฉันก็ถอนหายใจเหมือนกัน John Cena, you really didn't think all of this through, did you? แกไม่ได้คิดอันนี้เอาไว้ก่อนใช่ไหมล่ะ I slowly move out from under the wolf's heavy arm. slowly move out ฉันค่อยๆขยับออกจากแขนของเจ้าหมาป่าตัวนั้นฮะ Amicus, like I said, I made many mistakes. I'm just tired of lying now. อย่างที่ฉันบอกนะฉันทำผิดเอาไว้เยอะและฉันก็เบื่อเหนื่อยกับการที่จะต้องโกหกนะ John Cena, you still told them I'm a child. แล้วแกก็ยังบอกพวกเขาว่าฉันเป็นชายนะ Amicus brings a paw abruptly up to his mouth, touching the pads of his fingers to his lips. Amicus เอามือไปลูบตามปากฮะ It might not be a shushing gesture that I'm familiar with, but I know what it means. นั่นถึงแม้ว่ามันเป็นท่าทางที่ฉันไม่ค่อยได้เห็นนะแต่ฉันก็รู้ว่าท่าทางนั้นนะมันหมายความว่าไง Amicus listens, his ears straight up and eyes looking up at the ceiling. Amicus listening Amicus ฟังแล้วก็หูเนี่ยชี้ตรงขึ้นไปที่เพดานครับผมและตาของเขาก็มองขึ้นไปข้างบนฮะ Finally, he looks back at me, whispering. แล้วเขาก็มองกลับมาที่ฉันครับแล้วก็whispering กระซิบเบาๆฮะ Amicus, that is something I can never tell them the truth about, and it would be best if you never mention it again, please. นั่นเป็นบางอย่างที่ฉันไม่อยากจะบอกทุกคนเกี่ยวกับความจริงนะแล้วก็ขอร้องละอย่าไปบอกทุกคนนะขอร้อง His suddenly serious demeanor cools my mood a little, so I just sigh again and sit on the edge of his bed. นั่นเป็นสิ่งที่คง serious มากๆในสิ่งที่อามิคัสได้ทำลงไปฮะฉันก็ได้แต่จะถอนหายใจแล้วก็นั่งบนขอบเตียง Amicus stands there awkwardly for a moment, then quickly moves over to the open door,
placing a paw to the square to close it. Amicus stands there awkwardly for a moment, then quickly moves over the open door, placing a paw the square to close it. Amicus ยืนแบบเก๊ๆกังๆครับก่อนที่จะเดินเอามือไปปิดประตูนะครับผม He moves back over to me, his voice still lowered. เขาเดินกลับมาหาฉันฮะแล้วเสียงก็ยังแผ่วเบาครับผม Amicus, well, if we're going to pass you off as a pet then I should probably get you familiar with your duties. ถ้าเกิดฉันอยากจะให้แกผ่านในฐานะสัตว์เลี้ยงแล้วก็แกจะต้องผ่านการแกจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของแกนะ John Cena, my duties? หน้าที่งั้นเหรอ I raise an eyebrow at Amicus. ฉันมองขึ้นไปหา Amicus Amicus sighs. Amicus ถอนใจ Amicus, I understand your frustration, but we need to do this right if we want things to go as smoothly as possible. You don't have to do anything, but it will help you blend in better. ฉันเข้าใจนะว่าแกไม่ค่อยชอบนะแต่ว่ามันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเข้าที่เข้าทางนะ I roll my eyes and lean back on my hands, looking up at Amicus. ฉันกรอกตาไปทั่วฮะแล้วก็มองกลับไปที่ Amicus John Cena, all right, what do I do? ก็ได้แล้วจะให้ทำอะไรนะ Amicus, well, first of all I take my shower and อย่างแรกเลยฉันจะต้องอาบน้ำแล้วก็ Amicus, you help me wash. แล้วก็แกก็ต้องช่วยฉันอาบนะ John Cena, help you wash? ช่วยแกอาบนะ Amicus, yes. You would soak my fur and such. ก็ใช่ก็ช่วยถูสบู่อะไรอย่างนี้ We stare at each other for a moment. เรามองทั้งคู่ Amicus, it's something that the others wouldn't see, so I suppose it's not necessary, unless you want to. ถ้าเกิดไม่มีใครเห็นมันก็คงไม่เป็นอะไรหรอกนะยกเว้นแต่ว่าแกต้องการนะ John Cena, no. ไม่ Amicus, well, all right then. Never mind on that one. อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวนะขอดู history แป๊บนึง I need to stop thinking about everything that doesn't make sense. I need to stop thinking. Activate, deactivate, self-voicing disabled. ทำไม history เหมือนบางอย่างที่มัน history ตั้งแต่ไหนวะมันมาก่อนเลยนี่ว่าชื่อตั้งแต่ตรงไหน Good morning โอ้โหมันต้องไล่ตั้งแต่ตรงนี้โอเคแสดงว่าตรงนี้ก็คือที่ Amicus พูดนี่ว่าก็คือช่วยมันอาบน้ำแต่ถ้าเกิดไม่มีใครเห็นก็คงไม่เป็นอะไรโอเคแล้วเราก็ไม่อยากไปถูสบู่ให้มันฮะประมาณนี้ Self-voicing enabled. Amicus, well, all right then. Never mind on that one. ทำอะไรเลยครับเฮ้ยมันก็เพิ่งบอกไปอยู่เมื่อกี้นี่ไงว่ามันจะทำอะไรเนี่ย Amicus is clearly offended. Amicus รู้เลยทันทีว่ามันclearly offended ก็คือแบบไม่ชอบฮะ John Cena, listen, I'm not gonna soap up your naked body. ฟังนะฉันจะไม่ถูสบู่ให้กับร่างกายเปื่อยๆของแกหรอก Amicus, yeah, you made that clear. ฉันได้ยินแล้ว Amicus, anyway, I'd honestly rather skip the shower today, but spending all of that time in the spaceship has left me rather unkempt. unkempt แต่ก็ยังไงก็ตามฮะฉันใช้เวลาทั้งหมดส่วนใหญ่ไปกับอยู่บนยานอวกาศนั่นฉันก็เลยไม่อยากจะข้ามการอาบน้ำไปนะมันเหนียวตัว Amicus turns to the bathroom and opens the door. Amicus หันไปทางห้องน้ำก่อนที่จะเปิดประตู Amicus, you should at least come into the bathroom while I shower in case Cassius decides to barge in again.
You can stare at the wall, or something. อย่างน้อยแกเนี่ยก็น่าจะอยู่ในห้องน้ำด้วยกันกับฉันนะเผื่อว่าแคชเชียร์เนี่ยมันจะเข้ามาในห้องอีกครั้งหนึ่งอะอย่างน้อยแกก็อาจจะหันไปมองที่กำแพงอะนะ Amicus stalks into the bathroom and I have to smile as I follow him in, the door closing quietly behind me. อเมริคัสเดินเข้าไปในห้องน้ำฮะแล้วก็ and I have to smile stalk into the bathroom and I have to smile as I follow him into เราก็เดินเข้าไปในห้องน้ำยิ้มทำไมมันต้องยิ้มด้วยวะ The door is closing behind แล้วก็ประตูปิดตามหลัง Amicus notices me smirking. อเมริคัสรู้ว่าฉันกำลังยิ้มกลุ้มกลิ่มอะ smirking Amicus, what? อะไรงั้นหรอ I shrug. ฉันยักไหล่ครับผม John Cena, nothing, just kind of funny that you got so huffy. ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่รู้สึกตลกที่เห็นแกฮัฟฟี่เหรอฮัฟฟี่แบบ you got so huffy ฮัฟฟี่แปลว่าอะไรวะแบบฟันนี่เหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับชาร์จแบตโอเคฮัฟฟี่น่าจะแบบ Amicus, ไม่รู้สิ I don't know what that means. ฉันไม่รู้ว่านายหมายถึงอะไรนะ Amicus is adjusting his underwear, then it suddenly drops and I quickly look away. อเมริคัสขยับกางเกงในครับก่อนที่ทุกอย่างจะร่วงลงครับผมฉันก็เลยหันไปทางอื่นอย่างรวดเร็วฮะ Amicus, I suppose your people prefer modesty. ฉันI suppose you people prefer modesty เหรอ modesty แปลว่าอะไรเดี๋ยวเปิดติ๊กแบบ modesty ถ่อมตัวฉันนึกว่าพวกเธอชอบการถ่อมตัวซะอีกหรอดูมันไม่ค่อยเข้ากับสถานการณ์นี้นะ Out of the corner of my eye, I can tell that Amicus has on a smirk of his own. Out of the corner of my eye, I can tell that Amicus has on a smirk of his own. จากที่หางตาเนี่ยฉันรู้เลยว่าอามิคัสเนี่ยแอบยิ้มกุ้มกลิ่มนะฮะ John Cena, around others at least, and you guys don't just walk around naked, so don't you prefer modesty too? Around other at least and you guys don't just walk around naked so don't you prefer modesty too ก็ไม่ใช่กับคนอื่นแต่ก็อย่างน้อยก็ไม่ได้เดินแก้ผ้าหรือว่านายก็ไม่ชอบการถ่อมตัวฮะรู้สึกว่า modesty คำนี้น่าจะแปลว่าได้อย่างอื่นอีกนะไม่แน่ใจว่ามันจะแปลประโยคว่ายังไงให้มันเข้ากับสถานการณ์ Amicus, it all depends on the time and place. มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ช่วงเวลานะ Amicus moves into the shower and for the next 10 or so minutes, I sit on the counter while the room fills with steam. อามิคัสก็เข้าไปอาบน้ำฮะใช้เวลาประมาณ10 กว่านาทีนะครับผมในขณะที่ฉันเนี่ยก็นั่งอยู่บนเคาน์เตอร์ที่เต็มไปด้วยไอ้น้ำนะฮะ Once the water shuts off,
A loud fan starts up and I glance over to see Amicus with his arms out, his fur blowing back and forth. พอน้ำได้ปิดลงครับผมก็จะมีเสียงพัดลมดังสนั่นครับผมก็เห็นขนของอมิคัสกำลังถูกเป่าไปมาฮะ He notices me look over then look away again. เขารู้ว่าฉันกำลังแอบจ้องมองครับก่อนที่จะหันกลับไป Amicus, you know. รู้ไหม He has to almost shout over the fan. เขาจะต้องเสียงมันดังจนแบบเสียงพัดลมมันดังจนเขาต้องตะโกนกลับมาฮะ Amicus, you could have cleaned up too if you'd showered with me, but you won't have time with breakfast coming up. You'll have to do it after. ถ้าเกิดแกมาช่วยฉันทำความสะอาดเนี่ยก็จะอาบน้ำเสร็จพร้อมกันฮะแต่ว่าสำหรับตอนนี้เนี่ยก็คงจะไม่ทันกับอาหารเช้านะคงจะต้องมาอาบน้ำหลังกินข้าว I shrug and wait as Amicus steps out and grabs clean undergarments hanging from a hook which he spends the next minute tying on. ฉันยักไหล่ฮะในขณะที่รออมิคัสเนี่ยเดินออกมาใส่กางเกงในฮะอันเดอร์การ์เมนต์แล้วก็พวกโอ้ยนั่นแหละนะฮะ Amicus, all right, balls are gone. You can look now. Balls are gone. You can look now. โอเคทุกอย่างเรียบร้อยฮะมองได้ Amicus, actually, do you even have those? I don't want to assume. Actually เอาจริงๆนะแกเนี่ยมีเหมือนกันปะล่ะฉันไม่อยากจะคิดไปเองนะ I open the door and head back out. ฉันเปิดประตูแล้วก็เดินออกไป John Cena, guess you'll never know. ก็หวังว่าแกก็ไม่ควรจะรู้นะ Amicus, he. Amicus spends another minute in the bathroom opening a door under the sink and rifling around in it. Opening a door under the sink and refilling around in it อามิคัสใช้เวลาอีกสักครู่นะครับในห้องน้ำก่อนที่จะเปิดประตูข้างล่างซิงค์แล้วก็เติมอะไรสักอย่างนึงครับ Amicus, the next thing you're supposed to do is get the brush and oils from here. แล้วก็ในสิ่งที่ถัดมาที่แกจะต้องทำก็คือเอาแปรงแล้วก็น้ำมันฮะจากข้างล่างนี้มันก็คือแปรงขน He lifts up a brush and a few glass bottles with colorful liquids inside before coming over to stand in front of me. เขาลุกขึ้นมาฮะแล้วก็เอาแปรงกับของเหลวสีแปลกๆฮะเอามาให้ฉันครับผม He sighs. เขาถอน Amicus, I หายใจ know you don't want to, and I realize now that I'm repulsive to you, but I can't really reach every part of my coat, and it would be strange if I called for a drone when I have a pet. ฉันรู้นะว่าแกไม่อยากนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ฉันไม่สามารถที่จะหวีไปทุกซอกทุกมุมของร่างของตัวฉันได้นะฮะมันก็จะเป็นเรื่องที่แปลกนะที่ฉันมีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วก็ไปเรียกโดรนมาช่วยในการหวีขนนะ I think about making another moody remark, but the expression on his face makes me pause. ฉันคิดว่าจะหาเหตุผลอย่างอื่นนะแต่ดูจากสีหน้าของเขาแล้วเนี่ยคงจะต้องทำตามที่บอกนะ I suppose I am being a little bratty right now. Besides, what else am I going to do while I'm here? แล้วอย่างอื่นที่ฉันจะต้องทำ Sit on the sofa all day? นั่งบนโซฟาตลอดทั้งวัน I get up and take the brush from Amicus and I see a surprised smile on his face. ตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาแปรงมาหวีขนอาบิคัสแล้วก็รอยยิ้มบนใบหน้าของมันนั่นแหละ Amicus, thank you, John Cena. ขอบคุณนะจอห์นซี He น่า shows me how to apply one of the liquids, a honey-colored one, to the brush. เขาสอนวิธีการใช้ของเหลวนั้นฮะก็คือใช้ของเหลวสีน้ำผึ้งนะฮะบีบไปที่แปรง Amicus,
It's a treatment for my fur. It keeps it soft and voluminous looking. Here, you just take the brush and run it with the lay of my fur. ขอบคุณน้องอะไรเนี่ยซาโตชิอนิเมะ MMD นะสำหรับการ subscribe เข้ามาครับมันเป็นสารสำหรับดูแลขนของฉันน่ะมันจะช่วยทำให้นุ่มและมีน้ำหนักนะครับแล้วก็หวีไปตามเส้นขนอย่างนี้เลย He hands the brush to me and then stands facing away. เขาเอาหวีมาให้ฉันแล้วก็หันไปอีกด้านหนึ่ง I start slowly and run the brush through the fur between his ears and down his broad back, watching as the slightly disheveled hairs line up and lay down smoothly. ฉันค่อยๆหวีขนไปตามฉันค่อยๆหวีไปตามไรขนนั้นตั้งแต่หูลงมานะครับผม It accentuates his shoulder blades and the thick and smooth muscles in his back. It accentuates his shoulder the thick and smooth muscle โอเคก็คือพอหวีไปก็เหมือนแบบได้หวีไปตามสรีระฮะส่วนไหล่แล้วก็ส่วนกล้ามเนื้อเน้นๆนะฮะ I'm hesitant at first, but I become more confident with each stroke. ตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าจะหวีครับแต่ก็ทำไปเรื่อยๆก็เริ่มที่จะชำนาญขึ้นครับ Actually, it's kind of relaxing. That is until I brush down the left side of his neck, which makes him gasp. มันก็จะเริ่มที่จะผ่อนคลายครับจนฉันไปหวีฝั่งด้านซ้ายของคอฮะซึ่งทำให้เขาgrasp เหมือนแบบกัดฟันอ่ะ I pull back quickly. ฉันดึงมันออกอย่างรวดเร็วฮะ John Cena, sorry. Did I brush too hard? ขอโทษนะหวีแรงไปหรือเปล่า Amicus chuckles. Amicus chuckle คือแบบอะไรอะแกมเบาๆอ่ะ chuckle กุกคลิก Amicus, no, that's just where you hit me earlier. ไม่อ่ะมันแค่เฉพาะจุดตรงนั้นนั่นแหละ John Cena, oh. งั้น I เหรอ look closer and see that there is what looks like a lump under the fur. ฉันมองเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะดูว่ามันมีอยู่อะไรที่อยู่ข้างล่างขนนั่น I carefully brush around it and move to Amicus's front. ฉันก็ค่อยๆหวีแล้วก็ไปข้างหน้า Amicus, meanwhile, has his eyes closed with a smile on his face, clearly enjoying himself. ในขณะนั้นนะฮะอามิคัสก็หลับตาแล้วก็ยิ้มเบาๆนะครับผมดูเหมือนมีความสุข John มากครับ Cena, I am sorry about that, by the way. I was really scared when I did it. ฉันขอโทษนะแต่ก็ตอนแรกก็รู้สึกกลัวนะตอนที่ทำมันนะ Amicus, don't worry about it. I deserved it for tying you up so poorly. โอเคไม่เป็นไรหรอกฉันก็สมควรแหละที่จับนายมัดเอาไว้อย่างนั้นนะ Amicus gives me a wink. อามิคัสขยิบตาให้ I feel my face grow a little hot as I focus on getting the fur to lay just right on his biceps. ฉันรู้สึกว่าหน้าเริ่มร้อนขึ้นนะตอนที่กำลังค่อยๆหวีไปตามกล้ามนะครับผม John ไบเซ Cena, ปกล้ามแขน and you know, you're not repulsive to me at all. I was just being a dick earlier. You look good. รู้ไหม You're not repulsive to me at all รู้ไหมว่านายเนี่ยดูเป็นมิตรกับฉันมากเลยซึ่งฉันเนี่ยก็ทำตัวเป็นไอเลวก่อนหน้านี้ Amicus, well, I suppose I was too. I shouldn't have made fun of your sensibilities. All aliens have their own cultures which are different, but that doesn't mean less valuable. Well, I suppose it was too ก็ฉันก็เหมือนกันแหละฉันก็ไม่น่าจะทำตลกกับนายก่อนหน้านี้เพราะว่าต่างดาวแต่ละที่เนี่ยก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะฮะ Amicus's tone sounds weirdly rehearsed, like he's quoting something. เสียงของ
อามิคัสดูแปลกๆครับเหมือนแบบว่ากำลังพูดอะไรสักอย่าง Amicus, and also thank you, John Cena. I think you look good too. ขอบคุณนะจอร์ซีน่าฉันคิดว่านายก็ดูดีเหมือนกันนะ He might just be returning the compliment, but it's nice to hear after what Cassius said. He might just returning the compliment เอ่ออาจจะเป็นตามมารยาทที่ชมไปแล้วชมกลับฮะแต่อย่างน้อยก็it's nice to hear after what Cassius said อย่างน้อยก็ทำให้ฉันรู้สึกดีฮะหลังจากที่ Cassius เนี่ยพูดมาอย่างนั้นน่าจะพูดเรื่องแบบว่าฉันดูหน้าตาน่าเกลียดแน่ But เล I ย definitely wasn't lying, and now that I'm this close to him, I have to admit that he is a little handsome. But I definitely wasn't lying แต่ที่ฉันมั่นใจนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้โกหกอย่างแน่นอนฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยฉันก็รู้สึกที่จะเริ่มสนิทสนมฮะแล้วก็สามารถบอกได้เลยว่าเขาก็หล่อนิดนึงนะฮะ Little Handsome His face is expressive and kind of charming, and there's just a generally friendly air about him. จากใบหน้าของเขานะดูมีเสน่ห์นะครับผมแล้วก็ดูเป็นมิตรนะครับผม And, well, then there's his body. แล้วก็ร่างกายครับที่เป็นกล้ามเนื้อเป็นมั It's ดๆ thick นะฮะ and masculine, just like a burly human, and I really can't deny that it's kind of appealing, kind of. แล้วก็กล้ามเนื้อที่แน่นๆนะครับผมปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับบอกว่าถ้าเกิดเทียบกับมนุษย์นี่ก็คงจะแบบกล้ามเป็นมัดๆกล้ามปู I start แน่ to ๆเลย brush down the wolf's front, feeling his chest and stomach rise against the brush with his breathing. I started to brush down the front peeling chest stomach once again brush with his breathing ก็คือก็ค่อยๆหวีไปตามหน้าอกฮะแล้วก็ตามท้องที่เขมวไปตามการหายใจครับผม I sculpt the lighter fur around his pecs to accentuate them better, since it seems that's how he was keeping it earlier. Lighter fur around his pec to accentuate เอาเป็นว่าก็หวีไปตามหวีไปเรื่อยๆเลย I can't blame him. ก็โทษก็ไม่ได้ Then I moved to his belly, moving the brush over its thick and slightly rounded form. แล้วก็หวีไปตามพุงนะวนๆไปรอบๆครับผม The muscles are less defined here, but I can still sense the strength underneath it all. ตรงนี้เนี่ยมีกล้ามเนื้อน้อยฮะแต่รู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยก็แข็งแกร่งเหมือนกันฮะ As I brush the lower part of his midsection, I notice the crotch of his loincloth bulging out rather far. ก็หวีไปเรื่อยๆจนถึงส่วนครึ่งล่างฮะทำให้รู้ถึงว่ามีขนที่เข้าไปลึกอีกใช่ไหม Loin cloth Amicus, all right. Thank you, John Cena, that should be good. โอเคแค่นั้นแหละพอขอบใจมาก He takes the brush from my hands and turns away, leaving me with the strong suspicion that he's adjusting himself, though he covers it up by pretending to mess with the other bottle. The other bottle โอเคเขาก็รีบเอาแปรงออกจากมือไปครับก่อนที่จะไปกดเอาน้ำมันมาเพิ่ม Finally he turns around, looking flushed. แล้วก็มองกลับมาแบบดูดี Amicus, hold out your paws, please. Hold out your paws เนี่ยขอมือหน่อยสิ I stick out my hands and he tips the bottle over, the liquid in this one having a purplish tint to it. ฉันยื่นมือออกไปครับก่อนที่อามิคัสเนี่ยจะกดเอาน้ำสีม่วงๆลงมาที่มือฮะ Several drops fall into my hand. แล้วก็กดลงมาก็ Immediately, my nose is filled with that lavender scent that I've been smelling off of Amicus since I first met him. กลิ่นลาเวนเดอร์มันมาจากไอ้น้ำมันอันนี้นี่เองฮะทันทีฮะที่มันมีหยดม่วงๆออกมาครับผมก็ได้ยินกลิ่นลาเวนเดอร์ฮะซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกันกับที่เขาได้กลิ่นอเมริคัสครั้งแรกที่เจอเขาฮะ Amicus, rub them together, then just sort of pat up my body and underarms, along my neck as well. ถูมันไปรอบๆถูไปรอบๆมือฮะแล้วก็แตะไปรอบๆตัวรวมถึงใต้แขนแล้วก็คอด้วยนะ I can tell Amicus is still flustered,
so I do it quickly, not wanting to linger and cause the wolf any other problems. other problem โอเคฉันรู้ว่าอามิคัสเนี่ยคงรู้สึกไม่ดีฮะฉันก็เลยรีบทำนะก่อนที่จะทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นขึ้น Maybe it just feels really good to be brushed like that. มันอาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกดีที่ได้หวีขนอย่างนั้นนะฮะ John Cena, is this like perfume? อันนี้เหมือนกับน้ำหอมใช่ไหม Amicus, yes, it keeps the muskier scents hidden for the most part. ใช่มันทำให้พวกกลิ่นกายเนี่ยหายไป John Cena, I see. งั้นเหรอ Amicus, do you use perfume? นายใช้น้ำหอมหรือเปล่าล่ะ John Cena, well, I guess I do wear something like that on my underarms. ก็ใช้แบบนั้นเหมือนกันนะ Amicus, feel free to use it then. ถ้าเกิดอย่างนั้นก็ตามสบายเลยเอาไปใช้ได้ I decide not to tell him that lavender scents are mostly for women on earth. Besides, it does smell nice. ฉันตัดสินใจที่จะไม่บอกเขานะครับว่ากลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อยู่กับผู้หญิงบนโลกมนุษย์ฮะซึ่งมันก็กลิ่นดีเหมือนกัน Once the perfume is done, Amicus moves on to getting dressed, showing me how to drape his cape over his shoulders. พอใส่น้ำหอมเสร็จฮะอามิคัสก็เดินไปที่เสื้อผ้าครับแล้วก็สอนวิธีการที่จะเรียกว่าอะไรไงสวมเสื้อ dress up his cape นะครับพวกผ้าคลุมอะไรพวกนี้ครับผม Amicus, all right. So I know you only have the pair of clothes you came with, so I'll have a tailor drone come up later today to see if we can't make you more pairs of what you have. โอเคฉันรู้ว่าแกเนี่ยมามีแค่เสื้อผ้าอยู่2ชิ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันบอกโดรนให้ช่วยเอาเสื้อผ้ามาเพิ่มนะ John Cena, oh, okay. โอเค Amicus, now, let's head to the dining room before we're late. โอเครีบไปที่ห้องอาหารกันดีกว่าก่อนที่พวกเราจะสาย Amicus pauses, frowning. มิคัสหยุดแล้วก็มอง Amicus, ไปรอบ now, I know you won't like it, but you're going to have to feign some ignorance in front of the others. ignorance in front of the others โอเคฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบนะแต่ว่านายก็ต้องทนกับการที่ถูกignore ก็คือแบบถูกมองข้ามนะฮะจากคนอื่นนะครับผม I raise an eyebrow. ฉันยักคิ้วนะ John Cena, how so? แล้วไง Amicus, well, you're going to need to act a bit dumb. นายจะต้องแสดงแบบว่าโง่นิดนึงนะ The antagonistic feelings that had been fading over the past few minutes start to rise up again. antagonistic feeling ความรู้สึกเหมือนตัวโกงเนี่ยอยู่ดีก็ผุดขึ้นมานะครับผม John Cena, and how do I do that? แล้วฉันจะทำอย่างนั้นยังไง Amicus shrugs. อเมริกัสยักไหล่ให้ Amicus, I don't know, give them vacant stares, incoherent mumbles, act like you can't grasp more complex matters. The whole point is to make it seems like you're a typical child. ก็ไม่รู้สิก็อาจจะทำแบบมองไปรอบๆมือลอยทำเสียงมึมมัมทำในสิ่งที่ยากๆไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะทำให้มันเหมือนแบบเป็นชายทั่วๆไป I don't like it, but I don't want to have anything to do with those aliens, so if it'll make them leave me alone. ฉันไม่ชอบแบบนั้นอย่างนะแต่ก็อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้มันเหมือนแบบไอ้พวกต่างดาวพวกนั้นเนี่ยทำให้รู้สึกว่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวไปเถอะ Leave me alone John Cena, all right. ก็ได้ Amicus lets out a breath, clearly relieved. อมิคัสถอนหายใจยาวๆฮะซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาเนี่ยผ่อนคลายครับผม Amicus, thank you, John Cena. This may not always have to be the case, but for now we need to play on the safe side of things. Just let me do all of the talking. ขอบคุณนะจอห์นซีนาที่ช่วยที่ช่วยเล่นไปตามบทนะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง John Cena, you got it? โอเคได้เลย Amicus, great. Now let's hurry to the dining room.
I don't want to make Kato more angry than he already is. โอเครีบไปที่ห้องอาหารกันเถอะฉันไม่อยากจะให้เคโทเนี่ยโมโหเกิดโมโหมากไปกว่าที่มันจะเป็นไปกว่านี้ And with that, I follow Amicus out into the hallway. และหลังจากนั้นฉันก็ตามอามิคัสไปตามโถงทางเดินฮะโอเคเดี๋ยวคราวต่อไปครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันฮะกับอาร์ทัสใช่ไหมครับผมกับพาร์ทที่3นะฮะถ้าเกิดได้มีคนกดไลค์กันเยอะๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับซีรีส์นี้จะได้ไปต่อฮะฝากแชร์ฝากไลค์กันเยอะๆนะครับผมถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้ฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเคโทจะทำอะไรกับอามิคัสหรือว่าแคชเชียสจะโมโหอะไรอีกหรือเปล่านะฮะรู้สึกว่าครอบครัวนี้นี่ไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่เลยนะฮะโอเคสำหรับค่ำคืนนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันนะครับบ๊ายบายฮะ